มาแล้วเนาะเจริญธรรมยามค่ำคืนมันกำลังจะค่ำเนาะวันนี้เรามาก่อนเวลามาวันนี้ก็เลยมาแบ่งปันบรรยากาศนะตอนก่อนพบค่ำนะก่อนพบค่ำที่สำนักสงฆ์พระธาตุเกาะเต่านะวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะแล้วก็ต้องขึ้นเรือตอน2 ทุ่มนะเพื่อที่จะเดินทางไปที่ทับลานต่อเดินทาง2 ทุ่ม3 ทุ่มของคืนนี้วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันบรรยากาศด้วยแล้วก็มาก่อนเวลาด้วยนะเป็นไงสัญญาณภาพสัญญาณเสียงโอเคไหมชัดไหมโอเคเมื่อวานได้ทำส่งมาแบบฟังไลฟ์สดเมื่อวานขำมากเลยว่างั้นขำมากเลยไปเจอคนขี้โม้นะอาจารย์เจอคนขี้โม้ได้วันนี้คุยเรื่องอะไรวันนี้เรื่องอะไรดีเรื่องอะไรเหรออาจารย์เอาว่าที่ว่าธรรมะอย่างเงี้ยดีกว่าอาจารย์ธรรมะจริงๆเนี่ยมันจำเป็นไหมอาจารย์กับมนุษย์โลกเนี่ยบางคนเดี๋ยวนี้คนเริ่มไม่มีศาสนาแล้วมีศาสนาก็จริงแต่ก็เหมือนไม่มีก็เหมือนกันผมเหมือนกันศาสนาพุทธแค่บัตรประชาชนเฉยๆสวดมนต์ตอนเช้าก็แบบว่าแค่ให้มันแบบจบไปอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่เข้าใจถึงศาสนาด้วยอาจารย์ไม่เข้าใจถึงธรรมะด้วยแล้วในมองในภาพกว้างๆอย่างนี้อาจารย์ธรรมะเนี่ยจำเป็นไหมคำถามคือธรรมะเนี่ยจำเป็นไหมกับโลกเนี่ยกับมนุษย์เนี่ยกับคนที่เกิดมาทุกวันเนี้ยอาจารย์ก็จำเป็นสำหรับบางคนก็ไม่จะเป็นสำหรับบางคนเหมือนกันครับแล้วแต่ใครจะเห็นประโยชน์คนที่เห็นคุณค่าก็จำเป็นแต่คนที่ไม่เห็นก็ไม่จำเป็นครับแล้วมันเลิศยังไงอาจารย์ธรรมะจำเป็นต้องศาสนาพุทธไหมอาจารย์หรือว่าธรรมะนี่มีอยู่เป็นความจริงที่มีอยู่แล้วหรือว่าของศาสนานี้เป็นธรรมะอย่างนี้ธรรมะอย่างนี้จริงๆแล้วธรรมะนี่มันคืออะไรครับอาจารย์ธรรมะในทางที่เราศึกษากันเนี่ยนะครับที่เราเคารพสักการะบูชาเนี่ยเราต้องยกตัวนี้ขึ้นมาพูดนะครับธรรมะที่เรากำลังศึกษาอยู่เนี่ยคือธรรมะที่นำพาสรรพสัตว์พ้นจากทุกข์ผู้ที่มีความปรารถนาพ้นจากทุกข์ก็เลยสนใจศึกษาในหนทางนี้ทางพ้นทุกข์ครับทีนี้เป้าหมายของคนมันไม่เหมือนกันนะเหมือนเราเติบโตขึ้นมาใช่ไหมการแสวงหาความมั่นคงให้กับชีวิตก็ดีเป็นเป้าหมายเบื้องต้นของคนทีนี้กว่าเราจะไปยื้อแย่งแข่งขันต่อสู้ดิ้นรนกว่าที่จะไปถึงในจุดนั้นอ่ะเราก็มารู้สึกตัวทีนึงคือเราก็จะตายอยู่แล้วมันก็เลยมีเป้าหมายอีกอันนึงเรียกว่าเป้าหมายที่เป็นหลักขึ้นมาอีกเลเวลนึงเรียกว่าความสุขหลังสัมปรายภพที่ผู้คนเนี่ยมุ่งหมายไว้ว่าถ้าเราตายก็จะได้ไปสู่ในภพภูมิที่ดีอันนี้คืออีกเป้าหมายหนึ่งแต่มันมีอีกเป้าหมายหนึ่งที่เป็นเรื่องของคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะที่เขามองว่ามันจะมีทางไหนบ้างที่เราจะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดคือหากวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยไปได้มันก็เลยจุดมุ่งหมายของคนก็เลยต่างกันวิธีการแสวงหาก็เลยต่างกันแล้วแต่จุดมุ่งหมายของใครครับแล้วในรายละเอียดอาจารย์ถ้าว่าอาจารย์เมื่อกี้ว่ามี3แบบใช่ไหมแบบแรกคือคนหิวคนหิวอยากจะมีความมั่นคงมีความสุขทุกคนนั่นแหละถ้าพูดถึงนะหางานหาเงินหาแฟนหาบ้านหารถให้มันมั่นคงแล้วรวยอีกเพื่อที่จะแบบตามหลักเห็นไหมล่ะทุนนิยมอาจารย์มีทุนเยอะขยายไปหาเงินอันที่2คือสัมปรายภพอย่างเงี้ยอันที่3คือมดคือเพื่อความหลุดพ้นเนี่ยอาจารย์ลองแจงไปทีละอย่างแบบละเอียดเลยไหมครับอาจารย์ว่าอย่างแรกเป็นแบบไหนอย่าง2แบบไหนอย่าง3แบบไหนในความเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็มีทั้งมนุษย์ที่มีทัศนคติที่ดีครับมนุษย์ที่มีความเห็นแบบเอาตัวรอดแบบปานกลางมนุษย์ที่แบบสามารถเบียดเบียนฆ่าฟันห้ำหั่น
เอาตัวรอดด้วยการเบียดเบียนผู้อื่นได้ก็มี แล้วก็มีมนุษย์แบบพิกลพิการอะไรเงี้ยไม่สมประกอบอันนี้คือภพของมนุษย์นะแค่พื้นฐานที่จะให้ถึงความสำเร็จเนี่ยแค่เรียนให้จบเนี่ยเอายังไม่ต้องทำงานเอา รอการบ้านบางที แค่ของเล่นแค่ ใช่ไหม ปรารถนาของเล่น อยากได้ของเล่นแบบนี้มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะได้กันดั้ม บางทีขโมยเพื่อนก็มี อ่า ใช่ไหมอาจารย์พูดถึงนะตอนเด็กๆ บา อะ งทีเล่นก้อนหิน เล่นลูกแก้ว แล้วแต่ มันขึ้นอยู่กับสังคมขึ้นอยู่กับภพของแต่ละคน อยากมีบางทีก็ขโมยเพื่อนก็มีนะถ้าแบบเด็กๆไม่รู้นะอาจารย์ บางคนก็เกิดมาในความพร้อม ครับ แต่ว่าเกิดมาในแบบมีความสมบูรณ์ใน เออ ทรัพย์ในยศมีทุกอย่าง ครับ แต่ก็ไม่ฉลาดในการทำสิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์ ก็อาจจะทำให้ตัวเองเป็นโทษได้ก็มี ครับ ไม่น้อยเหมือนกัน อ่า เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความฉลาดของชีวิตคนด้วย ครับ ความฉลาดในการใช้ชีวิต โอ้ยแต่ก็ยากมากนะอาจารย์ เพราะว่าในเรื่องอย่างชีวิตเนี่ยบางทีเราผ่านชีวิตมาช่วงหนึ่งแล้วเนี่ย เราทั้งใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้ไหวพริบใช้ความอดทนการเอาตัวรอดเนี่ยในชีวิตเนี่ยบางทีเอาแบบจริงไหวจริงพริบกันนี่ทั้งชีวิตมันก็เริ่มเหนื่อยล้าขึ้นมาเหมือนกันนะอาจารย์ เจออุปสรรคเล็กๆแค่เริ่มต้นเราก็ไม่รู้แล้วว่าเราจะไปเจอกับอะไรอีก แล้วมันก็ต้องเจออีกเอาแบบมันก็อยู่อย่างนี้นะอาจารย์เธอแบบว่าทำแล้วซ้ำอีกอย่างเงี้ย ก็ถ้าเรายังไม่เห็นที่สุดแห่งทุกข์ใช่ไหม ครับ เราก็ยังคงต้องต่อสู้กับมันไปเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะไปจบเมื่อไหร่ ในโลกก็เป็นอย่างนี้แหละ ใช่ ครับผม แล้วพอคราวเนี้ยเลเวลหนึ่งเนี่ยเราก็พอเข้าใจเป็นไกด์ไลน์ว่ามันประมาณเนี้ยเพราะว่ามันเหน็ดเหนื่อยมากนะอาจารย์สมมติว่าการที่จะก่อสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยพูดถึงนะไปขออนุญาตใช่ไหมบางทีต้องมีแบบใต้โต๊ะบ้างไอ้สารพัดที่จะเจอในชีวิตมนุษย์เนี่ย อือฮึ เพื่อการเอาตัวรอดเพื่อการที่จะได้สร้างเสร็จเพื่อแบบโอ้โหสารพัดจริง ๆ ยิ่งเราเจออย่างเงี้ยพอนี้เลเวลหนึ่งเนี่ย พอเป็นไกด์ไลน์คร่าวๆแล้วพอสองเนี่ยอาจารย์พอความสุขหลังสัมปรายภพเนี่ยบางคนก็ไม่เชื่อด้วยว่ามันมี หรือว่ามันไม่มี เพราะว่ามันพิสูจน์ไม่ได้นรกสวรรค์นี่ได้ยินอยู่อาจารย์ ผู้ที่ลบว่าไม่มีโลกหน้า เขาก็สามารถทำความชั่วได้ ครับ ผู้ที่เชื่อว่าไม่มีโลกหน้า ไม่มีแบบเหตุ ครับ ไม่มีผลของกรรมเนี่ย เขาก็จะสามารถทำความชั่วได้ ครับ โดยที่ไม่คำนึงถึงอะไรเลย แต่ว่าที่อาจารย์พูดมาครั้งหนึ่งเนี่ยแต่ว่านานแล้วอาจารย์ว่า ถ้าไม่มีโลกหน้าไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกไหนอ่ะถ้าตายแล้วมันศูนย์อ่ะไอ้ที่มาเกิดเป็นเราเนี่ย มันมาจากไหน ใครมาเกิด ใครมาเกิด ถ้าตายแล้วศูนย์แล้วใครมาเกิด ครับ ตายแล้วศูนย์แล้วใครมาเกิด คนรวยมาเกิดได้ยังไง คนยากจนคนแค้นคนพิกลพิการเขามาเกิดได้ยังไง โดยอาศัยอะไร ครับมันมีเชื้อแห่งการเกิดอยู่ เพราะเราไม่รู้มันก็เลยเวียนเกิด เพราะเราไม่รู้เพราะเราไม่รู้เราก็เลยหลงอยู่ในกามภพมันก็เลยเวียนเกิดอยู่ ครับ ในวัฏจักรนี้นะ พอไม่รู้แล้วอาจารย์พอที่จะรู้เนี่ย ที่ว่าเราจะมีสติพอเริ่มรู้ได้บ้างเนี่ย แล้วเรารู้อะไรครับอาจารย์รู้อะไรครับ รู้ทุกข์ รู้ทุกข์ รู้ทุกข์ก็คือรู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยมันทุกข์จริง ครับ ๆ ทุกข์วนเวียนอยู่ในทุกข์เพลิงแห่งทุกข์ราคะตัณหา ภาวะตัณหาวิภาวะตัณหา รู้แบบว่าชีวิตนี่มันทุกข์จริง ครับ ๆ เราถึงจะเห็นโทษของชีวิต พอมันรู้จักทุกข์เนี่ย คนหลายคนที่ว่า เวลามันประสบความทุกข์อะมันรู้จักนะอาจารย์ ก็รู้จักอยู่ เห็นอยู่ร้องไห้อยู่ ผิดหวังอยู่ แฟนอกหัก เพื่อนหักหลัง แล้วก็อาจจะแบบเกิดอุบัติเหตุทางร่างกายรถชนบ้างมีดบาดบ้าง ทุกข์อยู่ร้องไห้อยู่อาจารย์ รู้จักทุกข์แล้วมันยังไงอาจารย์ ที่จะทำให้เรารู้จริง ๆ โดยที่เราไม่ต้องทุกข์เนี่ยอาจารย์ มันต้องมีคนสอน ครับ เรื่องทางออกจากทุกข์ด้วย อ่ะ ถ้าไม่มีคนสอนเรื่องทางออกจากทุกข์มันก็ไม่สนใจออก ก็รู้จักอยู่อง เพราะเราไม่รู้ อ่ะ เพราะเราไม่รู้ทางออกจากทุกข์ แล้วมันจะออกยังไงอาจารย์ ก็ต้องอาศัยนิสัยวาสนาที่บำเพ็ญมา ครับ พอเราได้ยินได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าก็ดี หรือว่าจากสาวกก็ดี ครับ ก็เกิดศรัทธา มันก็เกิดเหมือนแสงสว่างในใจเรา เริ่มเห็นทางแล้ว เหมือนว่าเราหลงป่าอยู่แต่มันก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นมา เราหลงป่าเราหาทางออกจากป่านี่มานานแล้วนะแต่มันก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาในขณะที่เรากำลังหลงป่านี่แหละ ถ้าเราได้ยินได้สดับฟัง เหมือนกับเฮ้ยมันมีทางออกนี่หว่า นี่ก็ไม่รู้จะไปทางไหนนะเวลาหลงป่าจริงเพราะผมเคยหลงแล้ว ไม่รู้จะไปยังไงจริงๆนะอาจารย์ เคยหาวัวหายไหม
วัวไม่เคย เคยตามวัวหายไหม ไม่เคยอาจารย์ เวลาวัวมันหายเนี่ย โอ้มันไม่รู้จะไปทางไหน มันไปไม่ถูก ครับ เพราะไม่รู้วันไปทางไหน ครับ ไม่ได้กินข้าว หิวก็หิว หนาวก็หนาวง่วงนอนก็ง่วงนอน แล้วก็ไปแบบไม่รู้ว่าวัวมันไปทางไหนอ่ะเนี่ยมัน360เลยนะอาจารย์พูดถึงนะ แล้วก็ร้องไห้ก็ไม่รู้จะไปหยุดที่ไหน มันเป็นความกังวลมืดหดหูเหนื่อยทุกข์ใจ ทุกอารมณ์มารวมกันอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วยังไงครับอาจารย์ เนี่ยคือความมืด ความมืด ใช่คือความไม่รู้ ครับ เรียกว่าความหลง ทุกคนอยู่ในสภาวะเนี้ยความหลงคือเราไม่รู้ว่าเรามาจากไหน และเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหน แต่พอเราได้ยินได้ฟังธรรมะมันก็เกิดแบบเหมือนทางมันเริ่มเปิด ครับ เราแม้ว่าเราหลงป่าอยู่ก็ตาม แต่มันก็เริ่มอุ่นใจขึ้นมา ครับ เริ่มมีความแบบเฮ้ยมันมีทางออกนี่หว่าความวิตกกังวลความแบบก็ค่อยๆเบาบางลง ที่ว่ามันออกไปยังไงอาจารย์ มันหายทุกข์มันหายทุกข์ มันเบาลง เบาลง ใช่เพราะเราเห็นความจริง ครับ ว่าเบาลง เหมือนเมื่อก่อนเราทุกข์กับคนอย่างเงี้ยนะทุกข์กับลูกอย่างเงี้ย ทุกข์กับคนรักอย่างเงี้ยนะ ส่วนใหญ่จะทุกข์กับคนที่ว่าเราให้ความรู้สึกเขาไปเยอะๆเนี่ยแหละ ครับอาจารย์ พอทุกข์แล้วเขาไม่เป็นเหมือนอย่างที่เราคิดเนกอะไหม ครับ มันมีความคาดหวังท่านเรียกว่าตัณหา เราคาดว่าเขาจะต้องทำอย่างนี้ อย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้ จะต้องดูแลเราแบบนั้นแบบนี้ เราวาดภาพไว้เอง แต่ในความเป็นจริง ไม่เป็นอย่างนั้น เขามีข้อมูลของเขา ครับ เขามีวิถีชีวิตของเขา มันไม่ใช่เหมือนอย่างที่เราคิดเอาไหมแต่คนส่วนใหญ่คิดเอาอย่างนี้นะพอเราคิดเอาแล้วมันไม่เหมือนอย่างที่เราคิด ก็เลยทุกข์เพราะใจเราไปติดอยู่ในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นั่นเองเพราะเราไม่รู้จักความจริงว่า เราไม่สามารถควบคุมอะไรใครได้ นี่คือความจริงของมัน เป็นอย่างนั้นนะอาจารย์ ใช่เพราะเราไม่รู้ไงแต่เราก็พยายามจะให้มันเป็นเหมือนอย่างที่เราคิด เพราะเราเคยงอแงแล้วได้ดังใจนะรออยากได้อะไรก็ร้องให้แม่ก็หาให้ พ่อก็หาให้ ครับ นะถ้าว่าพ่อแม่ตามใจหน่อยนะครับ แต่ถ้าพ่อแม่ไม่ตามใจหน่อย มันก็จะเริ่มเรียนรู้ว่าแบบบางอย่างเราต้องการมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องได้ก็จะเริ่มเรียนรู้ได้เหมือนกัน ครับ แล้วแต่ว่าประสบการณ์ของชีวิตคนจะเจอแบบไหน บางคนไปเจอแบบคนงี่เง่าอย่างเงี้ยกับส่วนใหญ่ก็งี่เง่ากับแฟนอย่างเงี้ยอาจารย์งี่เง่าจนได้เงี้ยแต่มันก็เกิดความอึดอัดใจเหมือนกันนะอาจารย์พูดถึงนะพูดถึงนะในชีวิตที่แบบเป็นเลเวลของคนโตขึ้นมาอย่างเงี้ย แฟนเคยงี่เง่าไหมเล่าให้ฟังหน่อย ผมไม่แฟนผมไม่ค่อยงี่เง่าเนี่ยนะแฟนผมไม่ค่อยงี่เง่าเนี่ยนะแฟนปัจจุบันนะอาจารย์ไม่ค่อยงี่เง่าเพราะว่างี่เง่านี่ผมไม่สนใจเลย ไม่รู้จะพูดไม่ดี ไม่รู้จะพูดทำไมอ่ะนะพูดถึงนะอาจารย์บางคนผมเห็นแบบว่า แบบในคลิปในอะไรเงี้ยจะเอาอันนี้จะกินอันนี้จะกินอันนี้ เป็นคอนเทนต์หรือเปล่า โอ้จะในชีวิตจริงหลายๆคนเขาก็คอมเมนต์มาอย่างนั้นนะอาจารย์ นะ จนแบบว่าผู้หญิงได้สมใจอย่างที่เขาเป็น แล้วก็เป็นอย่างนี้อีกเป็นอย่างนี้อีกแต่ว่าไม่คิดว่าจะปรับปรุงตัวเองแก้ไขตัวเองคือแบบจุดร่วมของกันและกันอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าฝ่ายที่ได้รับตลอดเวลา แล้วเข้าใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะยินดีทำให้ด้วยอย่างเงี้ยก็เป็นความมืดอย่างหนึ่งไหมอาจารย์ เอาเดี๋ยวเขาก็ทนไม่ได้กันเอง นี่ก็ทนไม่ได้กันเองนะเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวเขาก็ไม่ทนกันเอง แล้วพอมากลุ่มเล็กๆเขาอาจารย์ไอ้พูดถึงเหมือนแบบคนเห็นต่างคนแย้งเลยบอกว่าเนี่ยพูดถึงนะอาจารย์แบบคนที่ไม่มีศาสนาไม่มีศรัทธาแล้วกันใช่ไหมถ้าว่าเราเนี่ยเหมือนเราอวยศาสนาพุทธนะอาจารย์ใช่ไหมว่าทำเนี่ยทางออกจากทุกข์ทำอะไรเงี้ยเห็นไหมจริงๆแล้วเนี่ยคนอื่นที่ว่าไม่ใช่ศาสนาพุทธเนี่ยเข้าใจหรือหลักของความพ้นทุกข์เขาก็บอกเขาไม่ทุกข์นี่ไม่เห็นต้องศาสนาพุทธเลยใช่ไหมเขาก็ไม่ทุกข์นี่เขาก็กินดีอยู่รวยเหมือนกันอย่างเงี้ยแล้วมันคืออะไรยังไงครับอาจารย์จากความต่างศาสนาอย่างเงี้ยก็ถูกแล้วไงถูกของเขาแหละ ใช่ อะไรอย่างนี้เขาบอกว่าเขาไม่ต้องนับถือศาสนาพุทธก็ได้เขาก็ไม่ทุกข์อยู่แล้วมันก็ถูกไงมันก็ถูกในตัวของมัน แล้วแต่เราเห็นอะไรครับผม ตอนที่เรายังเด็กอยู่เนี่ย เราจะสนใจธรรมะไหมล่ะไม่สนใจเลยนะอาจารย์เลยแบบใช้คำว่าเลยเลยแค่สวดมนต์ตามแค่นั้นแหละตอนเข้าแถวอย่างเงี้ยแหละตอนที่เราเด็กอยู่ใครจะพูดธรรมะอะไรให้ฟังเราก็ไม่ได้สนใจครับเหมือนกันครับแต่พอเราโตขึ้นเราเรียนรู้ว่าชีวิตมันเป็นอย่างนี้เราก็เริ่มมองหาทางคนที่มองหาทางออกจากทุกข์เขาถึงสนใจ
คนที่เขาไม่สนใจก็คือเขาไม่รู้มันก็เลยมันก็จริงนะไม่ใช่ว่าไม่จริง มันก็เป็นความจริงของเขาเราจะบังคับให้เขาเห็นเหมือนกันกับเราอย่างนี้เหรอไม่ได้เลยไม่ได้ของใครของมันแล้วก็อีกอันหนึ่งนะอาจารย์พูดถึงนะแบบคนที่แบบ ให้พระกินเนี่ย พูดถึงนะมันมีอยู่แล้วให้พระกินเนี่ยวันพระไม่เห็นทำอะไรเลยพูดถึงนะไม่เห็นทำอะไรเลย กินเสร็จแล้วก็นอนเห็นไหมไม่เห็นทำอะไรเลยพูดถึงใช่ไหมล่ะแล้วจะไปส่งเสริมทำไมมันก็มีความคิดแบบอคติแบบเนี้ยพูดถึงนะใช่ไหมล่ะแต่ว่าตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้วเห็นไหมขนาดพระพุทธเจ้าเป็นกษัตริย์มาออกบวชอย่างเงี้ยเอาพูดถึงอาจารย์ แล้วการส่งเสริมอะไรยังไงมันมีประโยชน์ยังไงอาจารย์คำถามคือ พูดถึงเห็นภาพเนี้ยแล้วจะคนสมัยใหม่เห็นภาพเนี้ยแล้วมันจะส่งเสริมพระมันจะมีประโยชน์อะไรยังไงครับอาจารย์ส่งเสริมพระเนี่ยที่เขามีความเข้าใจว่าเฮ้ยพระเนี่ยวันไม่เห็นทำอะไรเลยอ๋อมันก็เป็นภาพในหัวของแต่ละคนมันไม่ใช่ทุกคนจะเห็นอย่างนั้นไงมันก็ต้องมีคนที่เขาเป็นญาติกันอย่างน้อยๆนะครับคนที่เขาเป็นญาติเขาก็อยากจะส่งเสริมสงเคราะห์สนับสนุนอันนั้นก็เหมือนเป็นเรื่องไกลตัวเขาเหมือนตอนญาติเรายังไม่ได้บวชเราก็ไม่ได้สนใจเข้าไปในวัดแต่พอเพื่อนเราไปบวชเราไปแล้วเราก็เริ่มเข้าไปก็เริ่มเข้าใจครับแต่ถ้าเรามีนิสัยวาสนาดีได้เจอครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยครูบาอาจารย์ที่แบบแนะนำเราได้อย่างเงี้ยนั่นก็เป็นลาภของเราเองแต่บางคนไปก็ไปเจอคนที่ทำให้เราแบบคลายศรัทธาก็มีเหมือนกันบางทีไปเจอพระแบบสังคมที่แบบพระไม่ดีก็มีอาจารย์ใช่ไหมล่ะก็มีเพื่อนเราก็สมมติว่าเพื่อนเราเอาแบบประสบการณ์แล้วกันอาจารย์เพื่อนเราติดยาไปไหมเข้าไปก็ไปดูดยาเหมือนเดิมก็เป็นพระดูดยาเหมือนเดิมแล้วเป้าหมายในการบวชมันไม่เหมือนกันบางคนก็พ่อแม่พูดไม่ฟังแล้วพ่อแม่ก็อยากให้บวชแต่ส่วนใหญ่เขาจะส่งกับคนเกเรเหมือนวันเนี้ยที่ผมเกเรมากครับเขาจะส่งไปอยู่กับพระอาจารย์อย่างเงี้ยมีแต่คนเกเรอย่างเงี้ยแล้วส่งมาบวชอย่างเงี้ยอาจารย์เขาก็อยากดีนะอยากดีอยู่แต่ไม่มีคนสอนเขาได้เข้าไหมครับเพราะเวลาที่เราไม่รู้เราก็ไม่รู้ครับเห็นไหมพอเขาเริ่มรู้สึกตัวก็เริ่มโอ้จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะชั่วนะครับเราก็อยากจะทำดีนี่แหละแต่มันไม่มีแบบอย่างไม่มีใครบอกใครสอนนะอาจารย์ไม่มีคนบอกทางก็เราเห็นเขาทำกันอย่างเงี้ยเราเห็นเขาเมาอย่างเงี้ยตอนเย็นมาพ่อก็เมาอย่างเงี้ยแม่ก็เมาเขาเล่นไพ่กันอย่างเงี้ยแล้วก็โตมาก็นี่คือเรื่องปกติแล้วแต่เราไม่ได้ไปเจอแบบไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นก็ได้มันมีทางเลือกแต่เราไม่เคยเห็นไม่รู้จริงๆไม่รู้คือไม่รู้จริงๆนะอาจารย์ว่ามันมีแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมไม่รู้คือไม่รู้จริงๆนะจนที่อาจารย์ว่าเฮ้ยต้องมีครูบาอาจารย์ต้องมีการได้ยินได้ฟังอย่างเงี้ยสมมุติว่าได้ยินได้ฟังอย่างเงี้ยพร้อมๆกัน10 คนอย่างเงี้ยอาจารย์บางทีก็เข้าใจไม่เหมือนกันเห็นไม่เหมือนกันสิ่งที่อาจารย์พูดอย่างเงี้ยก็แน่นอนก็คนละคนไง แน่นอนอยู่แล้วไม่ได้เข้าใจเหมือนกันหมดหรอกแล้วก็ต้องเข้าใจคนละครับมันคือเรื่องของทุกคนมันมีเรื่องเฉพาะตัวเองทุกคนมีเรื่องที่อยู่ในใจของใครของมันทุกคนทีนี้เวลาที่เราฟังธรรมมันก็จะไม่เหมือนกันอย่าว่าเรื่องฟังธรรมเลยอาจารย์สมมติเนี่ยในเหตุการณ์ที่เวลาเราอยู่ในโลกใช่ไหมบางทีเราเดินผ่านเพื่อนกลุ่มหนึ่งใช่ไหมหรือสถานที่ที่หนึ่งเนี่ยพูดจริงๆเขาพูดเรื่องกันเองเนี่ยแหละแต่หูเราได้ยินเฮ้ยมันนินทาเรานี่หว่ามันด่าเรานี่หว่าอย่างเงี้ยก็เก็บไปเครียดแค้นแล้วก็มาระบายคนอื่นอย่างเงี้ยใช่ไหมทั้งเขาอาจจะนินทาเราจริงหรือว่าแกล้งกระพบให้เราได้ยินหรือไม่ได้ยินก็แล้วแต่เนี่ยแล้วหลักของใจเราควรทำยังไงอาจารย์ก็อะไรที่เราควบคุมไม่ได้อย่าไปยุ่งกับมันนะเราต้องแบบรักษาตัวเองไว้ครับแต่สมมติว่าแบบเฮ้ยมันเป็นความหลงอย่างนึงหลงของเขาบางทีเราคิดไปเองเราอาจจะคิดไปเองด้วยซ้ำเขาไม่ได้พูดเรื่องเราเลยใช่สมมุติว่าเฮ้ยเราสมมุติว่าเป็นเรื่องเราแล้วล่ะอาจารย์จริงๆเรื่องคนอื่นไม่ค่อยมีผลกับเราหรอกใช่ไหมพอเป็นเรื่องตัวเองแล้วเรายังไงอาจารย์ก็ถ้าจริงก็ยอมรับถ้าไม่จริงก็ยอมรับแค่นั้นแค่นั้นนะก็เขานินทาอะไรเราไปบีบปากเขาได้ไหมห้ามพูดนะอย่างนี้เหรอโอ้ยผมว่ามีตบกันนะอาจารย์ไม่มีตบก็ต่อยกันนะอาจารย์นี่นะเราจะไปตามต่อยทุกคนไหมล่ะนึกออกไหมมันไปตามต่อยทุกคนไม่ได้มันไม่พูดบีบปากมันก็พูดในใจอยู่ดีไม่ช้าก็เร็วนะอาจารย์นะใช่ไหมมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละบุคคลที่ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนั่นเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นครับเคยเกิดขึ้นเขาก็จำเรื่องไม่ค่อยได้ละก็ถามพระพุทธเจ้าก็เลยว่า
แบบไม่ชอบใจเขาไม่ชอบใจ ครับ อยากจะฟังธรรมะเขาก็เลยโขนขวายกันไปหาท่านเลวตะ ครับ ท่านเลวตะเนี่ยเป็นพระที่อยู่ป่าเป็นหลานของพระสารีบุตรพอขนขวายไปแล้ว ท่านไม่พูด ท่านไปมีอัธยาศัยมักน้อย อยู่ป่า อยากจะมาฟังธรรมว่างั้นเขาก็มากัน พอมาเสร็จปุ๊บท่านก็ไม่พูด โมโห ก็เลยพากันไปฟ้องพระอานนท์พวกกับผมไปหาท่านเลวตะมาท่านไปหาภาษาลีบุตรก่อนไปหาภาษาลีบุตรก่อนนะไปหาภาษาลีบุตรก่อน ไปเล่าให้ภาษาลีบุตรฟัง บอกว่าไปหาท่านพระเลวตะมา แต่ท่านไม่แสดงธรรมแม้แต่นิดนึงให้พวกกับผมฟังเลยกับผมไม่พอใจโกรธเอามาเดี๋ยวเราแสดงธรรมให้ฟังนั่งลงท่านแสดงอภิธรรม ครับ ลึกไปอีก ปวด ไม่ หั เข้าว ใจลึกไปอีก ปวดหัว ไม่เข้าใจ โอ้โมโหอีก ไม่พอใจอีกแล้ว ก็เลยพากันไปหาพระอานนท์ พอไปหาพระอานนท์เสร็จปุ๊บก็เลยไปเล่าให้พระอานนท์ฟัง พวกกับผมไปหาพระเลวตามาท่านไม่พูด ผมก็ไม่ชอบใจพอพวกกับผมไปหาท่านภาษาลีบุตรภาษาลีบุตรแสดงธรรมพิสดารเกิน พวกผมไม่เข้าใจ พวกผมก็โกรธอีก ไม่พอใจอีก พระอานนท์ว่ามาถ้าอย่างนั้นนั่งลงเดี๋ยวเราจะแสดงธรรมแต่โดยย่อให้ฟัง ครับ ทานศีลภาวนาแบบ จบเลยทานศีลภาวนาจบ พอแสดงธรรมเสร็จปุ๊บมันง่ายเกินไปครับ ไม่พอใจอีกสั้นไปอีก ไม่พอใจอีกก็เลยไปหาพระพุทธเจ้า ครับผม ไปเล่าให้พระพุทธเจ้าฟัง ครับ พระพุทธเจ้าก็เลยเล่าให้ฟังว่า คือมันไม่เคยบางทีคนก็พอใจคนพูดมาก บางทีก็ไม่พอใจคนพูดมาก บางทีคนก็พอใจคนพูดน้อย บางทีคนก็ไม่พอใจคนพูดน้อย แม้แต่เราเองเนี่ยก็ถูกนินทาในที่ที่เราแสดงธรรม ครับ ในท่ามกลางแม้แต่พระราชาหรือเราเองเนี่ย ก็ยังถูกนินทา บุคคลในโลกนี้ไม่มีผู้ใดเลยที่ไม่ถูกนินทาในโลกนี้ ครับผม แล้วท่านก็มีรายละเอียดแตกย่อยเข้ามาว่าแต่ไอคนที่นินทาเนี่ยถ้าเป็นบัณฑิตนินทาเนี่ยสมควรเรียนรู้มันหมายความว่าเป็นคำชี้ให้เห็นโทษของบัณฑิตของบัณฑิตแต่ถ้าเกิดเป็นคนพาลนินทาสิ่งนั้นไม่เป็นแก่นสารไม่เป็นสาระใช่ไม่ต้องไปสนใจประมาณนี้บุคคลไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกผมก็นึกถึงคำหนึ่งว่าคำด่าของบัณฑิตยังมีประโยชน์กว่าคำสรรเสริญของคนพาลเลยนะอาจารย์ประมาณนี้ครับผม แล้วคราวนี้อาจารย์พูดก่อนเลยก็ได้ยังไม่ทันพูดเลย เห็นอาจารย์จะพูดเลยอย่างเงี้ยอาจารย์พูดพอเราเห็นประโยชน์ขวนขวายแล้วอาจารย์ใช่ไหมขวนขวายมาส่งเสริมศาสนาเงี้ยเห็นไหมเอาข้าวเอาน้ำเอาอะไรเงี้ยเห็นไหมอาจารย์แล้วไอ้สิ่งที่ว่ามันเสียสละไปแล้วเงี้ยใช่ไหมใจคนที่เสียสละมาส่งเสริมอย่างเงี้ยมันได้อะไรไหมอาจารย์ก็ได้อิสระไงอิสระยังไงครับอาจารย์ใจก็ไม่ติดอยู่ไม่คล้องอยู่คือจะเป็นคนที่วางได้เร็วใช่พ้นจากความทุกข์ได้เร็วมันก็ส่งเสริมในตัวมันนะใช่มันจะไม่ติดอยู่คนที่มีความเสียสละเนี่ยเราเจออุปสรรคเจอปัญหาแล้วใจเราให้อภัยได้ให้ได้อย่างเงี้ยนะยอมเสียเปรียบได้เนี่ยใจมันจะเป็นอิสระจากความทุกข์ได้เร็วพอทุกข์ก็จะเห็นแล้วก็วางลงเลยครับเพราะทุกข์แล้วเหรอก็วางได้เลยมันจะมีความคล่องตัวในการสลัดนั่นเองแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อันนี้มันเป็นประสบการณ์ผมเองเนี่ยคือสมมุติเนี่ยบ้านไหนใส่บาตรใช่ไหมอาจารย์สมมุติว่ามันจะมีเส้นทางพระเนี่ยใส่บาตรอยู่แล้วเนี่ยคือบ้านนั้นน่ะมันเหมือนเป็นกฎเกณฑ์เลยนะอาจารย์จะต้องใส่ทุกวันแต่วันนี้เฮ้ยเราเซ็งเนี่ยเราตื่นสายเราไม่อยากใส่อย่างเงี้ยอาจารย์แล้วพระก็ไม่ต้องรออย่างเงี้ยแต่ว่าเข้าใจต้องใส่ทุกวันเงี้ยแล้วอย่างนี้จะทำยังไงอาจารย์ก็บางคนเขาก็ใส่ตามโอกาสเขาบางคนเขาก็ใส่เพราะเขาเรียกว่าใส่เพราะมองว่าถ้าเราไม่ใส่แล้วท่านจะเอาอะไรกินมีอานิสงส์นะไม่ใช่ว่าไม่มีครับเป็นการเกื้อกูลเป็นการสงเคราะห์ให้ท่านได้ดำเนินชีวิตอยู่ได้เพราะท่านเหล่านี้ท่านฉันวันต่อวันครับทุกเช้าท่านจะต้องออกไปบิณฑบาตเพื่อหาอาหารมาประทังชีวิตท่าน
แล้วแต่คนเห็นประโยชน์แบบไหนภาพในหัวไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันใช่บางคนก็หวังว่าท่านเป็นนักบวชแล้วท่านไม่มีอาชีพไม่มีอะไรท่านจะอยู่ได้ยังไงเราก็เลยต้องขนขวายในการเกื้อกูลให้ท่านได้ดำเนินชีวิตอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันใจคนไม่เหมือนกันสมมติว่าเราไปเจออย่างเงี้ยอาจารย์ที่ว่าเห็นที่ว่าเห็นเนี้ยพระที่เราตามตลาดเงี้ยอาจารย์เราไม่ได้ศรัทธาเนี่ยแต่เราอยากจะทำบุญอย่างเงี้ยหรือว่าพระองค์นี้เราแบบเหมือนรู้จักว่าพระองค์นี้ไม่ได้เรื่องเลยเงี้ยแต่เราเลี่ยงไม่ได้เงี้ยแต่เราอยากทำบุญแล้วจะทำยังไงอาจารย์หรือพระตามตลาดอย่างเงี้ยพูดถึงนะไม่ได้ว่าท่านว่าดีหรือไม่ดีนะพูดถึงนะแต่ว่าคล้ายๆว่าเราไม่ได้เจอพระที่เราศรัทธาอย่างนี้ดีกว่าอาจารย์ถ้าทำก็ต้องทำในที่ที่มีศรัทธานี่เคยมีคนถามพระพุทธเจ้าครับผมถ้าเราจะทำบุญเนี่ยเราควรทำในที่ที่มีศรัทธาจะมีอานิสงส์มากกว่าครับแล้วอย่างที่ว่าพอดีเป็นหวัดครับอาจารย์หายใจไม่ค่อยทันอะไรนะเมื่อกี้ลืมเลยเวลาทำบุญครับอาจารย์ทำแบบมีเจตนาครับอาจารย์กับไม่มีเจตนาอันไหนมันล้ำกว่ากันได้อานิสงส์มากกว่ากันอย่างเงี้ยอาจารย์พูดถึงนะเจตนาแบบไหนล่ะก็คือมีเจตนาดีกับเจตนาที่ไม่ดีแบบว่าเจตนาเพื่อถูกหวยคือแบบว่าทำไปอย่างนั้นแหละอาจารย์เนื้อไหมทำตามเขาทำไปอย่างนั้นแหละสมมติว่าเจอพระมาก็ทำไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าทำมาพระมานี่ตั้งใจที่ว่าจะถวายพระอย่างเงี้ยมันก็มีอานิสงส์มันต่างกันเหมือนกราบพระเนี่ยยกตัวอย่างก็ได้ครับกราบพระกราบด้วยตามเขาคือกราบตามประเพณีครับเราก็สักแต่ว่าทำกราบเพราะกลัวให้เพราะกลัวหรือว่ากราบเพราะกลัวจะเกิดภัยก็ให้มันก็มีความหดหู่อยู่ในใจครับล่ะกราบเพราะปรารถนาลาภก็อย่างหนึ่งก็ติดโลภไปอีกก็อยากได้ลาภสักการะก็ให้ด้วยความปรารถนาลาภมันก็มีความบีบคั้นทางใจครับผมแล้วก็กราบด้วยศรัทธาหรือว่าให้ด้วยศรัทธาอันนี้ก็หวังเกื้อกูลประโยชน์อันนี้เป็นธรรมที่บริสุทธิ์แล้วถ้าให้โดยที่ไม่คิดอะไรเลยอาจารย์ให้แบบไม่มีความคิดอะไรเลยอย่างเงี้ยทำไงให้แบบเปล่าๆอย่างเงี้ยอาจารย์ให้อะไรล่ะสมมติให้ข้าวให้น้ำให้อะไรเงี้ยอาจารย์ถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์อยู่ก็เป็นคุณไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราให้โดยที่เราแบบไม่ได้คิดอะไรเลยอาจจะเป็นโทษก็ได้เนอะไหมครับเชื่อว่าต้องมีอะไรว่าต้องเป็นประโยชน์ด้วยการให้ไม่ใช่ให้มั่วซั่วเด้ครับนะถ้าว่าสีนั้นจะเป็นประโยชน์ก็ใครควรให้ดีแล้วถึงให้มันต้องใช้สติปัญญาด้วยนะครับผมพอคราวนี้สติปัญญาอาจารย์สติปัญญาเนี่ยพูดแบบว่าอีกอันหนึ่งนะอาจารย์สติเห็นไหมพอเอาแยกก่อนเลยดีกว่าอาจารย์สติอย่างเงี้ยพอที่จะสติว่าอาจารย์ว่ามีสติเท่ากับใบไม้คนก็บอกว่าเนี่ยเขาเขียนรูปเขาออกแบบเห็นไหมเขาปั่นจักรยานเขาเตะฟุตบอลเขาตีกอล์ฟเนี่ยเขามีสติทั้งนั้นเขาขับรถก็ต้องมีสติทั้งนั้นเนี่ยสติแบบคนทั่วไปอย่างเงี้ยกับสติคนที่มาเจริญสติแล้วหรือสติแบบที่ว่าเราเรียนรู้กันเนี่ยมันสติยังไงครับอาจารย์สติก็มีอยู่นี่ไงสติต่างกันยังไงครับอาจารย์ที่เคยเปรียบไว้อะมันเหมือนกับผลมะพร้าวไงปุถุชนเนี่ยเปรียบเสมือนกับผลมะพร้าวที่ตกลงไปในลำธารเดี๋ยวจมเดี๋ยวลอยเดี๋ยวจมเดี๋ยวลอยมันก็มีบ้างผ่อนบ้างมีบ้างผ่อนบ้างแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ฝึกเจริญสติเนี่ยมันจะเหมือนกับก้อนหินที่ตกลงไปในลำธารจะเป็นผู้เฝ้าสังเกตเห็นอารมณ์และความคิดอยู่ครับเฝ้าสังเกตเห็นอารมณ์และความคิดมันจะนิ่งอยู่ภายในเป็นผู้สังเกตอยู่ภายในแต่ถ้าบางทีเราเห็นอยู่แต่บางทีมันยังตามไปอาจารย์ยังลอยบ้างจมบ้างใช่อันนี้ก็สติยังไม่ตั้งมั่นไม่มีกำลังตั้งมั่นมีอยู่แต่ไม่ตั้งมั่นแล้วที่ว่ามันยังมีคำเชื่อมอยู่อาจารย์สัมปชัญญะเนี่ยอาจารย์สัมปชัญญะคืออะไรครับรู้รอบเนี่ยอาจารย์รู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้รอบคือครั้งนี้สติเต็มแล้วไหมถ้าสัมปชัญญะเนี่ยเหมือนเต็มไหมมันก็อาศัยสังเกตนี่แหละสังเกตสังเกตรู้สึกตัวทั่วพร้อมเราเห็นรอบด้วยเห็นด้วยรู้สึกตัวด้วยทั้งรู้ทั้งเห็นน่ะครับจริงๆถ้าว่าที่อาจารย์บอกว่าของจริงกับภาษาเนี่ยมันจริงๆมันไม่ต้องพูดเชื่อมโยงกันนะบางทีบางคนเฮ้ยเรามีสติแล้วเรามีสติสัมปชัญญะรู้รอบแล้วเงี้ยจริงไม่ต้องพูดก็ได้มั้งอาจารย์ใช่ไหมหรือยังไงเฮ้ยเรามีสติแล้วเรามีสัมปชัญญะรู้รอบแล้วเงี้ยจริงๆเราต้องพูดอย่างนั้นไหมมันติดภาษาไงอาจารย์ติดแบบว่าที่เรียนมาติดอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์จริงๆบางทีเราพูดถึงชื่อมันแต่เรายังไม่เจอตัวมันก็มีเยอะนะ
โอ้เยอะอาจารย์ เขาบรรลุกันเยอะแยะแล้วอาจารย์ใช่ไหมล่ะ ติดชื่อ ติดชื่อ ไม่ใช่ ติดชึ่งนะ ติดชื่อ แล้วอย่างบางทีเนี่ย ที่ว่าเวลาสมาธิเนี่ย สมาธิก็มีขั้นอีกอาจารย์ใช่ไหมอะไรนะคณิกะสมาธิ แล้วก็อะไรนะอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิคราวนี้บางคนก็บอกว่าอุ้ยเราได้สมาธิเพียงเล็กน้อยแล้วอย่างเงี้ยเราคณิกะสมาธิแล้ว อุ้ยกำลังสมาธิเราเริ่มมีมากแล้ว ตอนนี้เราอุปจาระนะอุ้ยตอนนี้เราไม่มีอะไรปรุงแต่งได้แล้วเฮ้ยนี่มันอัปปนาสมาธินะมันยังไงอาจารย์ โอ้คิดอยู่ดียังไม่ได้ ยังคิดเอาอยู่นี่ก็ยังไม่ได้ มันเป็นขั้นแล้วนะอาจารย์มันเป็นขั้นอุ้ยมันไม่มีอะไรปรุงแต่งแล้วมันว่างแล้วมันอัปปนาสมาธิแล้วนะอย่างเงี้ย ถ้าคิดเอามันยังไม่เป็น แล้วอย่างเงี้ยมันมีชื่อเรียกเนี่ย แล้วมันยังไงอาจารย์แล้วเฮ้ยเราจะเป็นไปตามชื่อเรียกอย่างนั้นไหมมันจะมาเห็นทีหลัง เห็นทีหลัง ใช่ มันจะมาเห็นทีหลัง ก็ต่อเมื่อสภาวะมันเกิดขึ้นกับตัวเองแล้ว เราถึงจะกระจ่าง ครับ แต่ถ้าเราไปไล่ตามขั้นมันเนี่ยนะไม่มีทางเป็นสมาธิ เฮ้ยตอนนี้ผมอัปปนาสมาธิแล้วนะอาจารย์ มันเป็นวิจิกิจฉา ครับผม ลังเลสงสัยอยู่กังวลอยู่ ครับ อะไรวะเนี่ยนี่คืออะไรวะเนี่ยอยู่งั้นอ่ะ แล้วสมาธิไงอาจารย์ มันไม่ใช่แค่พูดถึงชื่อมัน เฮ้ยผมได้แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ คนจะชอบติดตรงนี้เหมือนกัน คนชอบเป็นนะ เป็นเยอะเลยนะอาจารย์ ชอบเป็น เป็นเยอะคนที่แบบว่าจะพูดแบบล้ำๆอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งอาจารย์บางคนเนี่ย อย่างคนที่ว่า เป็นที่แบบคนเกเรที่ผมเห็นนะที่เป็นคนเกเรมาก่อน แต่ว่าพอได้ยินได้ฟังเนี่ย จะสามารถที่แบบว่าเข้าถึงหัวใจทำได้ง่ายกว่า แต่ไอคนที่แบบเข้าใจว่าตัวเองรวย อันนี้นะอาจารย์หรือว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือตัวเองเป็นด็อกเตอร์ตัวเองฉลาดเนี่ยใช่ไหมจะไม่สามารถวางความรู้วางอัตราวางที่สิ่งที่เกื้อกูลประโยชน์ต่อให้แบบว่า มันเกิดของจริงหรือว่าเหนือเขาก็ตาม แต่ว่าในฐานะทางสังคมหรืออะไรเขาด้อยกว่าอย่างเงี้ยเขาไม่เปิดใจรับฟังเงี้ยสมมุติว่าคนที่พอจะมีสติเห็นตัวเองแล้วเงี้ยอาจารย์ใช่ไหมเหมือนเนี่ยเจ้านายจะไม่ค่อยฟังความคิดเห็นของลูกน้องอย่างเงี้ยแต่ทั้งที่ลูกน้องเนี่ยพูดสิ่งที่มีประโยชน์กว่าอย่างเงี้ยแล้วนี้เราพอเห็นตัวเองเฮ้ยเราติดอยู่อย่างเงี้ยเราทำไงอาจารย์ ใครเห็นล่ะ เจ้านายเห็นแล้วตัวเราเนี่ยว่าเราเฮ้ยเราเห็นแล้วเฮ้ยเราว่าเรา เริ่มงงแล้วตอนนี้ ว่าเราแบบว่า ใครเห็นใคร เรา เห็นใครทำอะไร เราไม่เคยฟังลูกน้องเลยทั้งที่ลูกน้องเนี่ยมันพูดดีกว่าแต่เราก็เริ่มเอ๊ะแล้วจริงๆคนพวกเนี้ยไม่ค่อยเห็นหรอก มันก็ไม่ทุกคนไงนึกออกไหมคนที่เขาฉลาดในการเรียนรู้ก็มี ครับ คนที่เป็นเจ้านายนะคนที่เป็นแบบหัวหน้างานเนี่ยแต่มันก็มีเป็นธรรมดา ครับ ที่จะมีแบบคนที่แบบมีอัตรา มีความสำคัญตัว ครับ มันก็ทำให้พลาดโอกาสในการเรียนรู้แต่โดยธรรมดาแล้วคนที่เป็นหัวหน้าส่วนใหญ่นะครับ เขาจะฉลาดในการเรียนรู้ โอ้ยหัวหน้าไม่ฉลาดก็มีอาจารย์ มันก็มี เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ที่เราสังเกตเห็นเนี่ยเขาฉลาดแต่เขาไม่ค่อยเปิดเผยเขาแบบเรียนรู้อยู่ภายใน ครับเอาแล้วอย่างนี้อาจารย์พูดเรื่องพูดถึงนะมีคนหนึ่งเคยมาถามอาจารย์บอกว่า อาจารย์ไม่เคยมีความสุขจริงๆหรอกแต่เวลาที่พวกหนูไปเที่ยวเนี่ยอาจารย์ก็บอกอะไรก็มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นแหละแต่ที่พวกหนูไปเที่ยวมันคือความสุขจริงๆอาจารย์ไม่เคยสัมผัสหรอกความสุขจริงๆอะไรเงี้ยมันมีไหมอาจารย์เหมือนเราเอาแค่เบสิกเนี่ยเราดูตลกเราหัวเราะเนี่ยมันคือความอะไรอาจารย์ อย่างเงี้ย มันเป็นอารมณ์ อารมณ์เหรอ ใช่เป็นอารมณ์ มันไม่ใช่ผ่อนคลายเบิกบานเหรออาจารย์ มันเป็นอารมณ์มันก็มีผลกระทบ ครับ ต่อใจเหมือนกันเนี่ยความเบิกบานมันก็เกื้อกูลการศึกษา ความเบิกบานอารมณ์ดี มันก็เกื้อกูลการศึกษานะแต่ถามว่ามันสุขไหมมันก็ไม่ได้สุขมันเป็นอารมณ์ อารมณ์ ใช่ แล้วเราควรจะวางอารมณ์ยังไงอาจารย์ให้มันแบบพร้อมในการศึกษาอย่างเงี้ยอาจารย์ ก็เรียนรู้ อารมณ์หดหู่เนี่ยศึกษาอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละได้ไหม มันก็ได้มันก็ระวังตัวไงหมดหูก็ได้ความระวังตัวระวัง เศร้าหมอง ไม่ประมาท ทุกข์ใจเนี่ย มืดเลย เศร้าหมองทุกข์ใจ เราก็ได้เรียนรู้ทุกอาการเหมือนกันอาจารย์ ทุกอาการมันเป็นบันไดให้เราเรียนรู้ ครับแล้วอย่างหัวเราะตลกนี้อาจารย์ก็เป็นอารมณ์เหมือนกัน ใช่ใช่ แล้วที่ว่าพระ
อริยะเงี้ยอาจารย์ใช่ไหมที่เคยได้ยินได้ฟังมาเหนืออารมณ์ไปแล้วเหนือโลกไปแล้วเงี้ยผมก็เห็นแบบว่าหลวงตามหาบัวบางทีก็ยังตลกอยู่บางทีบางคลิปเจอหลวงตามหาบัวร้องไห้อยู่เลยนะแล้วอย่างนี้คืออะไรอาจารย์ก็ยังติดอยู่ในอารมณ์หรือเปล่าหรือยังไงอาจารย์ ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่ามันเป็นอาการของโลกเฉยๆแต่ว่าใจมันพ้นไปแล้วหรือยังไงอาจารย์ บางทีเราก็จินตนาการไปเองแหละเสียว่า คิดเอาเองนะ ใช่ ตามแค่ประสบการณ์เรา ใช่แล้วก็คิดตามความเข้าใจของตัวเองไปแล้วก็คาดว่าจะเป็นเหมือนที่เราคิดอย่างเงี้ยนะพอเห็นไม่เหมือนที่เราคิดเราก็เลยว่า เฮ้ยมันยังไงนะ ไม่เหมือนอย่างที่เราคิด ครับ แต่ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ใช่เพราะมันไม่มีอะไร มันก็เลยไม่มีอะไร ที่ว่ามันมีเพราะว่ามันมี มันไม่มีเพราะว่ามันไม่มีมันก็ใช่อย่างนั้นนะอาจารย์โอ้ยแต่ครั้งไอ้นี้มันก็มีตั้งแต่ในพระไตรปิฎกแล้วนะอาจารย์ผมไปเปิดมาอ่านเหมือนกันนะเนี่ยนี่แหละ พระไตรปิฎกเนี่ยเป็นธรรมะสำหรับคนทุกเพศทุกวัย ครับ จะดูกว้างจะดูกว้าง แต่เวลาเราศึกษาธรรมะน่ะ เราจะเอาธรรมะทั้งหมดมาแบกใส่ตัวเอง เราต้องเห็นตัวเองตัวเดียว ครับ เห็นทุกตัวเอง เห็นทุกตัวเอง ใช่ความฉลาดในการศึกษาเนี่ย ถ้าเราจับทุกตัวเองได้นะแค่เงื่อนเดียวนะครับ จบพระไตรปิฎกไม่ได้ศึกษาเยอะ แต่จับเงื่อนถูก จับเงื่อนให้ถูก ให้ตัวเองเนี่ยแหละ ใช่ ตัวเอง จับเงื่อนทุกของเรานี่แหละ เป็นเงื่อนของเราถ้าเราจับเงื่อนถูกนะจบพระไตรปิฎก แล้วมีอาจารย์มีไกด์ไลน์ไหมเงื่อนก็คือทุกเนี่ยแหละ ทุกนี่แหละ มันถึงจะมีเงื่อน ก็ทุกที่เราคล้องอยู่ไม่เหมือนกันไง อ่า นะความติดอยู่มันไม่เหมือนกัน ติดอยู่ในอดีต คนนั้นติดอยู่ในอนาคต คนนั้นติดอยู่กับคนอย่างเงี้ยนะคนนั้นติดอยู่กับ แมวกับหมาก็แล้วแต่ ความติดอยู่ไม่เหมือนกัน บางทีเงื่อนนี้ไปปุ๊บเอ้ยมันไปเจอเงื่อนใหม่อีกเจอ แน่น เงื่ อ อน นใหม่อีก มันไม่ได้มีเงื่อน มัน เดียว ไม่ได้จบทีเดียวนะอาจารย์ ใช่มันต้องค่อยๆเห็นไปเรื่อยๆเงื่อนมันนี้มันซับซ้อน ครับ ซ่อนเงื่อนด้วยมันไม่ได้เปิดเผย เราก็ต้องค่อยๆคลายทั้งทุก ต้องเรียนรู้ให้เห็นความจริงของแต่ละเรื่องให้ชัด ชัดเลย ใช่ แล้วพอมันเห็นเองปุ๊บมันก็วางเองยังไม่ต้องไปบอกให้มันวางหรอก ใช่แล้วพอมันชัดแล้วมันก็รู้เองวางเอง ครับ แต่ขอให้ชัดสักเรื่องหนึ่งนะให้เอาเรื่องเดียวแต่ให้มันชัดเลยนะอย่าเอาหลายๆเรื่องเอาเรื่องเดียว ค่อยๆทีละเรื่อง ให้มันมีโฟกัสตั้งมั่นแน่วแน่เรื่องเดียวพอแล้ว เมื่อเห็นเรื่องเดียว เมื่อเห็นเรื่องที่เราสนใจอยู่รอบแล้วนะมันจะเชื่อมโยงกันเองเลย ในธรรมทั้งปวง โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเลย มันรู้เลย ปิ้ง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 อย่างนี้เลยนะอาจารย์ มีซาวด์เอฟเฟกต์ด้วย แล้วพอคราวนี้อาจารย์บางทีเนี่ย พอมาล้ำๆเนี่ยคนที่พูดว่า ไอ้สมาธิของฤาษีอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะมีคำพูดนะอาจารย์สมาธิของฤาษีสมาธิของฤาษีอ่ะใช่ไหมจริงๆแล้วสมาธิของฤาษีคืออะไรอาจารย์ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้นะ เราก็ไม่เคยเป็นฤาษี ใช่ไหมแล้วสมาธิที่มันพอดีหรือสติที่มันพอดีมันอยู่ตรงไหนอาจารย์ ก็มันจะรู้ด้วยตัวของตัวเอง ครับ มันเป็นความตั้งมั่นที่รู้สึกตัวอยู่กับตัวเอง มันจะแยกเหตุการณ์ภายนอกกับเหตุการณ์ภายในได้ มันจะแยกอารมณ์กับภาษาออก มันจะรู้ภายนอกภายใน ครับสมมุติว่าอย่างที่ว่าเมื่อกี้น้องเนี่ยไออยู่ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมก็อยู่ที่น้องไอไม่เกี่ยวกับเรา อะไรอย่างนี้ไหมใช่ไหมอาจารย์ใช่แล้วนี่ก็คือรับรู้ได้ว่าภายนอกรู้ว่าเสียงภายนอกเสียงภายนอก เสียงลม ครับ เสียงรถ ครับ จากภายนอก อารมณ์แล้วก็มาดูอารมณ์ คืออย่างเงี้ยสมมติถ้าอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างเลยอาจารย์ไม่มีผลเนี่ยสมมตินะอาจารย์เนี่ยตบมือบ่อยๆเงี้ยเฮ้ยชักรำคาญแล้วถ้าสมมติมันอยู่ภายนอกเงี้ยอาจารย์เห็นไหมข้างบ้านเปิดเพลงเสียงดังไอ้นี่เบิ้ลรถนะอย่างเงี้ยโอ้ยโคตรรำคาญเลยมันก็ภายนอกแต่ว่ามันเข้ามาภายในยังไงอาจารย์คำถามคืออะไรก็คือว่าอย่างเงี้ยไอ้จริงๆมันก็คือภายนอกเนี่ยแหละแต่ใจเราเฮ้ยรำคาญแล้วเฮ้ยมันตบมือเสียงดังว่าเบิ้ลรถเนี่ยเปิดทุกไหมได้ทุกนะอาจารย์แล้วทำไงเฮ้ยมึงไปเปิดอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยทุกตรงไหนทุกตรงใจเราเนี่ยแหละไม่ได้เกี่ยวกับเขานะเอ้ยมันก็เบิ้ลมันเลยล่ะเพิ่งแบบไปจูนรถมาใหม่อาจารย์เขาสนุกเลยเฮ้ยเรานี่รำคาญชิบเป๋งเลยเฮ้ยอะไรวะอะไรไหมนะแล้วยังไงอาจารย์เพราะมีความชอบใจและความไม่ชอบใจเพราะมีเรานี่แหละเพราะมีเราใช่
แล้วอย่างนี้เราทำไงอาจารย์ เราก็ต้องเดินออกก่อนออก เดิน จาก ไป จุดนั้น ไกลๆก่อน ใช่ ไปไกลๆ ให้เสียงมันเบาลง สมมุติว่าแม่งจูนทุกวันเลยอาจารย์ อ่าฮะ สมมติว่าเจอแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เงี้ยสมมติว่าบางทีเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ของเราหรือแบบเป็นสถานที่ที่แบบเฮ้ยช่างมันติดบ้านเลย อ่าฮะ เบิ้ลทุกวันจูนทุกวันทำไงอาจารย์ วางระเบิด อะไรอย่างเงี้ย สมมุติไง สมมุติ เอาแล้วคราวนี้เราบอกว่า มันภายนอกไงอาจารย์แล้วภายในอย่างเงี้ยแล้วยังไงอาจารย์ แบบว่าเราเจอเรื่องรำคาญใจมาอย่างเงี้ยเรื่องรำคาญใจเงี้ยอันนั้นก็ภายนอกเราควบคุมไม่ได้แล้วใช่ไหมแต่เรารำคาญเราไม่ชอบใจเราทำไงอาจารย์กับตัวเองอ่ะ บางทีมันก็ต้องบอกกันด้วยนะของพวกนี้ บอกกัน ใช่ใช่มันต้องมีกติกาในการเป็นอยู่ร่วมกันของสังคม บางทีมันต้องมีการพูดคุยกันบอกกัน ครับ แล้วอีกทีหนึ่งอาจารย์บางคนเข้าใจว่า ถ้าไม่รู้เรื่องก็ไปอีกขั้นหนึ่งยกระดับ ไปอีกขั้นหนึ่งยกระดับไปเรื่อยๆแล้วแต่กติกาเขาจะว่ากันยังไง ครับ นะแต่ถ้าทนไม่ไหวจริงๆมันก็เป็นธรรมดาของคนที่แบบอยู่ด้วยกันไม่ได้ เมื่ออยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วก็ต้องแบบมีเรื่องราวกันเป็นธรรมดา แต่ถ้าเราเห็นเหตุแล้วเนี่ยเพราะมีเราอยู่ตรงนี้ ครับ เขาไม่ได้ทุกข์เราไม่น่าจะเหมาะกับที่นี้แล้วล่ะ ย้ายบ้านหนีเลย ใช่ใช่ เห็นไหม ออก ออกเลย ใช่ ก็ต้องเป็นกรรมอย่างหนึงอ่ะพูดถึงอะไรอาจารย์อีกบางทีก็บอกว่าท่านไม่เชื่อเรื่องของกรรมเหรออะไรก็กรรมอะไรก็กรรมอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะง่ายไปไหมอาจารย์อะไรก็โทษกรรมโทษกรรมไม่เชื่อกรรมไม่เชื่ออะไรก็กรรมอย่างเดียวเลย จะรวยก็เพราะกรรมเราก็อะไรก็กรรมไอ้นี่มาก็กรรมเฮ้ยกรรมอย่างเดียวเลยแล้วจะยังไงอ่ะ อาจารย์มันจะไม่มันอย่างนี้มันก็ไม่ต้องพัฒนานะกรรมอย่างเดียวเลย มันก็ต้องเห็นสิต้องเห็นด้วยตัวเองเราถึงจะหายสงสัย ครับ ต้องคนมีกำลังของความตั้งมั่นระดับหนึ่งเท่านั้นถึงจะเห็นเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมด้วยตัวเอง ครับ คนที่เห็นแล้วก็ไม่สงสัยในเรื่องของกรรม แต่คนที่ยังไม่เห็นเหตุปัจจัยแห่งกรรมก็ต้องสงสัยเป็นธรรมดา ถ้าเราจะมัวแต่โทษกรรมอยู่เฮ้ยกรรมไอ้นี่รวยก็เพราะกรรมไอ้มันมาเบียดเบียนแล้วก็เพราะกรรมเคยทำก็มาใช้เขาอย่างนี้เราจะไปพัฒนาทำใจเราให้มันเจริญยังไงก็โทษกรรมอย่างเดียวเลยจ้ะ ก็สร้างเหตุไงถ้าเรียกว่าพัฒนา ครับผม สร้างเหตุคือการพัฒนา พัฒนาตัวเองพัฒนามุมมองของตัวเองให้รู้ว่าทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยในตัวของมัน ครับ มีเหตุและผลในตัวของมันแล้วก็หันกลับมาพัฒนาตัวเอง ครับผม พัฒนาสติสมาธิปัญญาให้มันมีขึ้นให้มันเป็นขึ้น มันก็ฉลาดในการเรียนรู้ทีนี้เมื่อเราเห็นมันก็ไม่สงสัยในกรรมแล้วทีนี้เมื่อประจักษ์กับตัวเองก็ไม่สงสัยในกรรมแล้ว ครับโอ้อันนี้ก็เวลเหนือเลยนะอาจารย์พูดถึงนะเพราะว่ามองในสิ่งที่ทุกอย่างที่แบบคือใจมันพ้นไปแล้วอย่างเงี้ยอาจารย์เห็นไหม มันต้องเห็นเองเรื่องเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมอ่ะมันไม่ใช่แบบพูดแล้วมันจะแบบกระจ่างได้เลยนะครับ มันต้องเห็นด้วยตัวเอง เหมือนมันมีคนเรื่องนิทานเรื่องนี้มันนานมากแล้วล่ะ ครับ มันมีผู้ชายคนหนึ่งผิดหวังกับแฟนก็นอนป่วยอยู่แบบนานมากแล้วนานหลายปีแล้วเป็นแบบหลายสิบปีแล้วนอนอยู่บนเตียงทีนี้มันมีวันหนึ่งมีพระมาพระมาก็มาหาคนนี้แหละตั้งใจจะมาหาคนนี้มาก็เลยมายืนอยู่ที่หน้าบ้านคนใช้ก็บอกว่าโอ้เจ้าของบ้านไม่สบายแบบท่านนิมนต์ไปบิณฑบาตที่อื่นเถิดอะไรอย่างเงี้ยนะพระก็เลยว่าไม่มาหา คนนี้แหละ มาหาคนนี้แหละมาหาเจ้าของบ้านนี่แหละว่างั้น ครับ มาหาพอขึ้นไปหา ให้เข้ามาไหมก็ให้ก็เลยให้เข้าไป ไหนๆมาแล้ว ใช่ ครับ พอเข้าไปแล้วก็เลยไปเล่านิทานให้ฟัง ว่ามันมีศพหนึ่งลอยมาที่ชายหาดนะมีคนเดินผ่านมาคนหนึ่งเขาเห็นศพนั้นเขาก็เลยรังเกียจวิ่งหนีไปคนที่สองเดินผ่านมาก็วิ่งหนีไปอีก แบบลากขึ้นมาไว้บนฝั่งแล้วก็จากไป แต่คนที่สามที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปขุดหลุมแล้วก็ฝังศพนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยพระท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่าเราเนี่ยได้แค่ดึงเขามามีวาสนาร่วมกันเพียงเท่านั้น แต่คนหนึ่งที่เขาแต่งงานด้วยนะเป็นคนที่
เขาทำศพให้ ใช่ใช่ ฝังศพ เขาจัด ให้ พิธีศพไว้ให้ อ๋อ เขาก็เลยแบบ เออ เขาก็เลยแบบเห็นเหตุแห่งกรรมและผลของกรรม เออ ใจก็เลยแบบไม่ค้างอยู่ในนั้นไม่ค้าง คลายเลยคลายเลย ต้องมีคนชี้ให้เห็นด้วยเหมือนกันนะครับอาจารย์ คือทำกันมาเท่านี้แต่เธอทำมากับเขาเท่านี้ เพียงแค่เห็นแล้วก็ลากขึ้นมาเฉยๆส่วนอีกคนนึงเขาแบบลากมาแล้วก็เอาไปขุดหลุมฝังแล้วก็ทำพิธีทางศาสนาให้ พอมันอย่างนี้ปุ๊บมันก็โผล่เลยนะอาจารย์ไม่ต้องบอกให้มันวางเลยซ้ำอะไรเงี้ยนะอาจารย์ แล้วอย่างเงี้ยอาจารย์บางคนเนี่ย พอนั่งสมาธิเนี่ย เป้าหมายของการทำสมาธิดีกว่าอาจารย์ คืออะไรครับอาจารย์เป้าหมายเลย ก็ฝึกให้เราอยู่กับตัวเองได้ ให้มีหลักอยู่กับความตั้งมั่นของตัวเอง ครับ เพื่อการเรียนรู้ความจริง เวลามันสงบแล้วมันจะเรียนรู้ยังไงครับอาจารย์ มันก็ไม่คลาดเคลื่อน มันจะเห็นความจริงได้ตรง ครับ ได้ชัด แต่ถ้าเกิดว่าเรามีอารมณ์ความชอบใจและความไม่ชอบใจ แล้วมันฟุ้งซ่านมันจะเห็นความจริงไม่ชัด ไม่ชัด ใช่ มันจะไปตามอารมณ์เรานะ ใช่ใช่ ไปตามอารมณ์เราคนคนเดียวกันบางทีเราก็ชอบเขาบางทีเราก็ไม่ชอบเขาก็มีเหมือนกันนะอาจารย์ในคนคนเดียวกันเนี่ยแหละแล้วอย่างสมาธิเนี่ยบางคนก็เข้าใจว่า อย่างเงี้ย คือสมาธิ สมาธิจริงๆแล้วคืออะไรอาจารย์ คือใจที่ตั้งมั่น ลืมตากระดุกกระดิกนี้มีสมาธิได้ไหม อันนั้นคือสามารถพัฒนาได้ในชีวิตประจำวัน แต่การฝึกในเบื้องต้นถ้าเราไม่รู้จากความตั้งมั่นในรูปแบบ เราก็จะไม่เข้าใจว่าสมาธิคืออะไร มันก็เลยมีรูปแบบให้เราเรียนรู้ด้วยว่าเวลาที่มันเป็นสมาธิก็จะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้เวลาที่เราดำเนินชีวิตแล้วใจเราก็อยู่ประมาณนี้ เราจะรู้ได้ ใจมันเริ่มจะคุ้นชินได้ มัน สั จะ มผั พั ส ฒ ได้ นา บ้าง ใช่ มันจะพัฒนาเชื่อมโยงไปสู่ชีวิตประจำวันได้ แล้วรูปแบบนี้รูปแบบอะไรบ้างครับอาจารย์ ในรูปแบบไงรูปแบบเทคนิคอานาปานาสติ16ขั้นตอน ถ้าเราเรียนรู้เราก็จะฝึกฝนจิตใจตัวเองได้ แล้วพอเนี่ยอาจารย์พูดถึงถ้าแบบมุมที่คนแบบไม่เคยรู้ไม่เคยฝึกอะไรเงี้ยแค่ดูลมหายใจมันจะได้ไหมอาจารย์เนี่ยหายใจเข้า หายใจออกเนี่ยพูดโธเนี่ยแล้วจะได้อะไรอาจารย์เนี่ย อย่าถามไปทำเอง ได้เชื่อครูบาอาจารย์ต้องไปหัดทำดูก่อนอย่าถามว่าจะได้อะไร เดี๋ยวก็รู้เอง แค่ดูลมหายใจเนี่ยนะ เดี๋ยวก็รู้ เออ ถ้าจะไปตอบคำถามอีกหน่อยโตขึ้นเจ้าจะรู้เอง มันต้องไปอาบน้ำร้อนก่อนอาจารย์เอาแล้วนอกจากดูลมหายใจทำอย่างอื่นได้ไหม ได้ ทำอะไรอาจารย์ รู้สึกตัวทุกๆอิริยาบถทำอะไรก็ตามสังเกตดูทุกๆอิริยาบถ ยังไงครับอาจารย์ เหมือนออกกำลังกายเหมือนเราวิ่งแล้วก็จะเห็นตัวเองชัด เพราะความรู้สึกตัวมันชัดไปด้วย ครับ ทำอะไรก็มีความจดจ่อกับทำงานก็มีใจที่จดจ่อกับงานนั้น แล้วก็จะเห็นว่า เรียนรู้ได้ มันตั้งมั่นอยู่กับงาน ครับ หรือว่ามันฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น เราจะเห็นได้เลย แล้วสมมติว่าส่วนใหญ่คนที่จะแบบว่า เริ่มมาฝึกภาวนาใจจะเหมือนที่อาจารย์บอกลิงบ้าเนี่ยอาจารย์ใช่ไหมเหมือนลิงบ้าแล้วก็เห็นไหมเอาไม่อยู่อย่างเงี้ยแล้วถ้าทำไงอาจารย์มันจะฟุ้งซ่านมันจะไปแต่ข้างนอก ต้องฝึกไง ไม่เคยอย่างเงี้ย ต้องฝึกหรือจะเอาตัวช่วย ต้องถามเปรี้ยวว่าเปรี้ยวเอาไหม ตัวช่วย ช่วย เชื่อเหมือนเมื่อวานใช่ไหมนะ เอาแล้วเราทำไงอาจารย์ อ่าฮะ แล้วทำไงพอมันมันไปแล้วมันแบบมัน ฝึกใช้ความรู้สึกตัวฝึกอิริยาบถหยาบๆจะใช้ได้ดี คือเดินเนี่ยนะ เดิน อาจารย์ เดิน เดินจงกรมเนี่ยแหละ ใช่เดินทั่วเกาะก็ได้เดิน ไป ใช่จนเหนื่อย พอเหนื่อยมันก็เริ่มเลิกฟุ้งซ่าน มันไม่เอาอะไรนะพอมันเหนื่อยจะจัดมันไม่เอาอะไรนะอาจารย์แล้วพอสมมุติว่า พอเราใจเรามันมีหลักแล้วเงี้ยอาจารย์เห็นไหมพอเริ่มมีหลักแล้วเงี้ยแล้วมันจะไปยังไงต่อไหมอาจารย์เริ่มแบบ มันก็จะเรียนรู้ได้ชัดขึ้น คือเรียนรู้ความจริงที่เกิดกับชีวิตแล้วเนี่ย กั นะ บตัวเองนี่แหละ กับตัวเองนี่แหละ ไม่ได้ไปหาที่ไหน อ มันก็จะเห็นความจริงที่ผ่านมาและผ่านไปเนี่ยชัดขึ้น ครับ ในประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง แค่นั้นนะ ใช่แล้ว แล้วพอที่อาจารย์ว่า ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นเนี่ย อ่าฮะ แล้วอย่างเงี้ย คนแบบนี้จะทุกข์ได้ไหมอาจารย์ มันก็เบาบางลง เบาบางลง ใช่แล้วเพราะฉลาดในการศึกษา ครับ พอศึกษาเรื่องที่มันจะพาตัวเองพ้นจากทุกข์มันจะเห็นตัวเอง ครับ มันจะเห็นทางเดินตัวเอง แล้วมันจะไม่เสียเวลาออกไปทางอื่น
เมื่อเรารู้จักตัวเองชัดแล้วก็แก้ไขปัญหาของตัวเอง ครับ เรื่องมันก็ไม่เยอะ แต่ถ้าเราเดินมั่วซั่วไปยุ่งแต่เรื่องคนอื่นเนี่ย คือเรื่องตัวเองก็หนักพอแล้ว ครับ เราก็จะยิ่งเพิ่มงานให้ตัวเองอีก2 เรื่อง 3 เรื่อง 4 เรื่องแล้วแต่ และชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันก็มี เรื่องราวแตกต่างกันนะอาจารย์ เรื่องราวที่แบบวุ่นวายแบบซับซ้อน แตกต่างกันอ่ะ มีความลึกลับซับซ้อนอยู่พอตัวของตัวเองอยู่ ค แล้ว รับผม ไม่มีใครที่จะไปเข้าใจชีวิตของใครได้ นอกจากตัวของคนนั้นเอง ต้องแก้ตัวเองนะอาจารย์ ใช่ ที่ว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดอย่างเงี้ย นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับอย่างเงี้ยอาจารย์ใช่ไหมมันก็แค่เนี้ยแค่นี้ไหมอาจารย์เนี่ยแค่นี้ แค่นี้ไหมอาจารย์นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ แต่ว่าพอทุกข์ที่ทุกคนเจอเนี่ยคือ เจอทุกข์เหมือนกัน ทุกข์ที่แบบ โอ้ยใช่ไหมอาจารย์ ไม่รู้จะถามยังไงนะอาจารย์ เราก็งงเหมือนกันถามหรือเปล่าวะ นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ก็งง แล้วเวลาที่ว่าทุกข์ที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย มันเป็นเพราะอะไรอาจารย์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด มัน ความหลงไง หลงเหรอ ใช่เกิดจากความหลงเกิดจากความไม่รู้ เกิดจากตัณหา เกิดจากอุปทานการเข้าไปยึดถือเอาเพราะความไม่รู้ เพราะไม่มีปัญญา ปัญญาเลยเป็นเครื่องสำลอกกิเลส เอาอย่างเช่นเหตุการณ์จริงๆเลยสมมติว่าคนนี้แบบ เงินไม่มีพออย่างเงี้ยอาจารย์ไม่พอจ่ายนู่นจ่ายนี่แบบเบสิกแบบชีวิตโลกๆเงี้ย ก็ต้องเรียนรู้ ต้องเรียนรู้ ใช่ ว่าไม่พอเพราะอะไรทำยังไงถึง ก็ จะ ต้อ พ ง อ เรียนรู้ อย่างเงี้ย ใช่ แล้วก็ยอมรับไปในตัวด้วย ต้องเรียนรู้ แล้วคนแบบว่าเกิดอุบัติเหตุอาจารย์แบบว่ามีดบาดรถล้มแขนหักขาหักอย่างเงี้ย ก็ต้องไปโรงพยาบาล ทุกข์ก็ทุกข์เหมือนกันอาจารย์ทุกข์แบบโอ้ยไม่รู้เจ็บปวดไม่รู้จะทุกข์ยังไงอย่างเงี้ยอาจารย์ ทุกข์ของกาย ทุกข์ของกาย นะฮะ ที่เราเรียนรู้นี่ทุกกายทุกใจหรือทั้งสองอัน ทั้ง เลย 2 อย่างกายก็เป็นรังของโลกไม่แน่นอนไม่น่าไว้วางใจควบคุมไม่ได้ ก็ต้องเรียนรู้ให้เห็นความจริง เมื่อเราเห็นว่าแขนเราขาดได้ขาเราขาดได้ เราตายได้ เราก็จะไม่ประมาทในชีวิต บางทีเราประมาทเพราะเราไม่รู้ว่าร่างกายของเรามันเสื่อมได้ แปรปรวนได้บางคนนี่หัวฟาดป๊อกเดียวนี่กลายเป็นเจ้าชายนิทราเลย เมาในวัยไง เพราะเราไม่รู้เราก็เลยเมาในวัยพอเรามันรู้สึกตัวเราแบบผมงอกแล้วกำลังหมดแล้วเดินก็เหนื่อยแล้ว ฟันเริ่มโยกแล้วอะไรแล้วแล้วอีกแบบมีอีกประเภทหนึ่งครับอาจารย์ก็คือว่าที่ว่าเจอเนี่ย คือบางคนนี่ทุกข์เพราะความดีอาจารย์ อือฮึ ทุกข์เพราะความดีก็เราดีอยู่ เราเลี้ยงลูกดีอยู่เรา ก็ต้องเรียนรู้เอาเองอีก เห็นไหม ใช่ เรานี่เสียสละอดออมอดเหนื่อยแสนเหนื่อยเพื่อจะเลี้ยงลูกแต่ลูกกลับไม่ได้ดีอย่างเงี้ย เราดีอยู่นะอะไรเงี้ยบางคนกตัญญูก็กตัญญูแบบทุก อ่าฮะ ๆทำบุญก็ทำบุญแบบทุกๆอย่างเงี้ย ก็ต้องเรียนรู้ต้องมีครูบาอาจารย์ที่แนะนำให้เห็นความจริง แล้วทำเลยเวลาถ้าคนแบบว่าเฮ้ยเราทำดีอยู่ทำไมความดีไม่มาเกื้อหนุนเราเลย แล้วทำไมทำเราความดีอยู่ทำไมมันเราทุกข์อยู่อย่างเงี้ย เพราะเรายังโง่อยู่ เราไม่ฉลาด เราคิดไปเองไง ถ้าดีจริงมันต้องไม่ทุกข์นะอาจารย์ เมื่อถึงดีแล้วมันก็ไม่ทุกข์ความทุกข์ก็เบาบางลงไปเรื่อย ถ้าดีจริงๆมันต้องไม่ทุกข์ คือเรียกว่า ถ้าแบบดีไม่จริงก็หลอกตัวเองไหมอาจารย์ ๆใช่ มันต้องมีปัญญาไงสติปัญญา ถ้าไม่มีปัญญาก็ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคนที่ไม่สามารถพาตัวเองพ้นจากทุกข์ได้ ก็เรียกว่ายังไม่มีปัญญา ยังไม่มีปัญญา ก็ทำแบบทุกข์ๆนั่นแหละ แต่เขาเข้าใจว่าดี ซึ่งที่อาจารย์บอกเข้าใจว่ารู้นั่นแหละ ยังไม่รู้ อือฮึเป็นไง นานแล้วนะ เหรอเอาไงต่อ แล้วแต่อาจารย์เลยครับผม ฮะวันนี้ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวเดินทางกันก็เลยมาไลฟ์สดก่อนเวลา ก็จะให้เตรียมการเดินทางเนาะก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกัน แล้วก็อีกนิดหน่อยก็ได้มั้งอาจารย์เราก็ไม่ได้รีบขนาดนั้น อาจารย์แล้วบางทีเนี่ย ที่ว่าเจอคน อีกนิดหน่อย คนที่ว่าบวชคนปฏิบัติธรรมแล้ว อ่าฮะ พอเนี่ย คนเริ่มมาปฏิบัติธรรมแล้วใช่ไหมพอคราวเนี้ย มันจะเห็นคนอื่นนี่ขัดแย้งไม่หมดอาจารย์เฮ้ยเราปฏิบัติธรรมนะเว้ยเห็นไหมมันจะมีตัวหนึ่งเฮ้ยเราศีล 5นะเว้ยเราไปดูแลครูบาอาจารย์นะเว้ยเริ่มจะบอกคนนี้เฮ้ยทำไมเขายังหลงอยู่กับโลกทำไมเขาไม่เห็นแบบเรา อือฮึ อย่างเงี้ยมันเป็นความมืดไหมอาจารย์ มันก็เป็นความยึดถือผิด ยึดถือผิด ทำให้ขัดแย้งกัน
ว่าเราเป็นนักปฏิบัติธรรมแล้วเฮ้ยไม่เห็นนะเวียนว่ายตายเกิดเกิดแก่เจ็บตายอย่างเงี้ยอาจารย์ ถ้าเราไปเทียบกับคนอื่นอย่างนั้นอ่ะคือเราหลง เราหลงแล้ว เราต้องเห็นว่าถ้าเราเห็นว่าเราดีกว่าคนอื่นเนี่ยก็ยังหลง ครับ ถ้าเราเห็นว่าเราด้อยกว่าคนอื่น เวลาที่เห็นใครทำดีแล้วเราไม่ชอบเขาเนี่ย อ่า นี่ก็ยังมีลิษยาอยู่ ถ้าเรายังแบบเข้าใจว่าเราเสมอ ครับ ก็ประมาทเขาอยู่ ครับ มันซ่อนอยู่ในนี้เราเคยเล่าให้ฟังไหมตอนที่เราไปบิณฑบาตเมื่อก่อน เคยเล่า ไปบิณฑบาต เล่าใหม่ก็ได้ครับอาจารย์ ไปบิณฑบาตอยู่กับครูบาอาจารย์ บวชได้พรรษายังไม่ได้พรรษา เห็น มีพระเดินสวนมา2 รูปแล้วก็ของเราไปกันเยอะใช่ไหมในใจก็ เรานี่สุดยอด เรานี่สุดยอดเลย พระ2 คนนั้นโคตรอ่อนเลยมาจากไหนไม่รู้ใช่ไหม พอผ่านไป อ่า ปรากฏว่าท่านเป็นพระปาติโมกข์ โอ้เรานี่มันโง่แท้ ตัวเองทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็ยังไม่เป็น ยังต้องเปิดหนังสืออ่านเลย ยังไปสำคัญว่าดีกว่าคนอื่น ครับ โดยที่ไม่รู้จักคนอื่นด้วยซ้ำมันเห็นความสำคัญผิด ครับ บางทีมันแค่เชื่อผิดไปเองของมัน อ่า แต่จะมีใครที่มาเฝ้าจับผิดตัวเองล่ะรู้ไหม ครับ เราก็ต้องเฝ้าจับผิดตัวเอง แต่ส่วนใหญ่ตัวเองจะถูกหมดนะอาจารย์ ก็ต้องถึงเฝ้าจับผิดตัวเองไง ส่วนใหญ่คนอื่นเนี่ยทำไม่ค่อยถูกหรอก ก็เรียกว่า มีแต่ตัวเราเนี่ยแหละถูก ลำเอียงเข้าข้างตัวเอง มันเป็นปกติ เราถึงต้องมาเฝ้าสังเกต เพื่อที่จะจับผิดตัวเอง แล้วพอเราจับผิดตัวเองแล้วเราได้อะไรอาจารย์ เราก็จะเลิกหลงตัวเองไง เลิกหลงตัวเอง ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งอาจารย์ คือบางทีเนี่ยเป็นคนปกติอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์ มันก็มีคำพูดนึงอาจารย์ใช่ไหมใส่สบงแล้วทรงพลังอาจารย์เคยได้ยินไหม อือฮึ คือแบบบางทีเนี่ยเป็นคนที่แบบพอเนี่ย พอใส่พอเปลี่ยนเครื่องแบบเท่านั้นแหละโอ้โหมาเต็มเลยจัดเต็มเลยแหมทำเป็นอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วอย่างนี้คืออะไรครับอาจารย์ ของขึ้น ของขึ้น โอ้ยแบบรู้ไปหมดเลย อ่าฮะ แต่พอแบบใส่ชุดแบบผมเนี่ยโอ้ยแบบว่าแมวไม่กัดเลยเงี้ยแต่พอใส่จีวรนั่นแหละพูดถึงเหมือนเดี๋ยวไปพาดพิงก็อีกไม่เอาดีกว่า ใช่ไหมอาจารย์พอเปลี่ยนชุดเนี่ยโอ้โหรู้ธรรมะเหลือเกินเข้าใจธรรมะเหลือเกินอย่างเงี้ย มันก็มี ก็เป็นความหลงแบบหนึ่ง เออ ก็เป็นความหลงแบบหนึ่งเหมือนกัน แล้วบางทีเนี่ย พอเป็นเครื่องแบบพระเลยเนี่ย พอเรามองโยมหรือว่ามองเพื่อนกันหรือมองเนี้ยควรจะมองแบบไหนอาจารย์แบบพระบวชมาเนี่ยเราต้องดีกว่าโยมไหมหรือว่าเราควรจะขอบคุณโยม เราต้องอนุเคราะห์โยม หรือว่าเราอะไรกับโยมไหมว่าพอเราเปลี่ยนเครื่องแบบแล้วเราเป็นพระแล้วเนี่ย แนวทางของคนที่แบบศรัทธามาบวชเป็นพระเป็นแม่ชีแล้วเนี่ยควรจะอะไรยังไงไหม รักษาตัวเองเนี่ยแหละ วางใจตัวเองอะ รักษาตัวเองเนี่ยแหละ แล้วทำไงให้ไม่เป็นหนี้ชาวบ้านเขาอาจารย์ เพราะว่ามันเหน็ดเหนื่อยมากนะอาจารย์ อือฮึ จะเอาข้าวอะไรมาให้พระให้แม่ชีกินถวายกินอย่างเงี้ยเหนื่อยมากนะอาจารย์ แล้วทำยังไงอาจารย์ ก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองแหล้ว ใช่ไหม ภาวนาแหละเจริญจิตภาวนาแหละ ครับ ฝึกใจตัวเองเนี่ยแหละ แล้วว่าที่ว่าสำรวมใจอาจารย์สำรวมเนี่ยทำทั้งหลายเนี่ย อือฮึ คือท่านรวมอยู่ด้วยความไม่ประมาทอย่างที่อาจารย์สอนเนี่ยใช่ไหมแล้วก็มีพระพุทธเจ้าสอนว่าบทหนึ่งที่ว่าถ้าแบบไอ้นี่ก็คือให้สำรวมใจเนี่ยมันสำรวมยังไงอาจารย์สำรวมใจเงี้ย ก็ให้ระวังไง ระวังความคิด ครับ ไม่ให้คิด ถ้าเห็นมันคิดไปเรื่องไม่ได้เรื่องเนี่ยก็ต้องมาอบรมตัวเองแล้ว ไม่ให้คิดไม่ดี แต่ถ้าพอคิดไม่ดีเนี่ยมันก็มีความขัดแย้งนะอาจารย์ไอ้เนี้ยผมเคยเฮ้ยคิดไม่ดีเอ้ยไม่เอาไม่อยากคิดแบบนี้เฮ้ยแต่คิดดีเอาเมื่อคิดไม่ดีเงี้ยแบบคิดเรื่องไม่ดีใช่ไหมเรื่องเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยไม่ใช่เราเนี่ยแต่พอคิดเรื่องดีๆเฮ้ยเราโอเค ไม่ใช่อย่างนั้น เราดี ไม่ใช่อย่างนั้น แล้วยังไง เวลาที่มันคิดไม่ดีเนี่ยให้เรามีสติกลับมาอยู่กับฐาน ฐาน ถูกไหม อย่างเงี้ยเหรอ ใช่ หายใจอย่างเงี้ย ใช่ แล้วถ้ามุดคิดดีอ่ะ มีพลังหรือเปล่า ไม่มีใครผูกกับสายไฟนี้ไว้อาจารย์ มีพลังหรือเปล่า สมมติถ้าคิดดีอ่ะคิดดีส่วนใหญ่มันเอานะอาจารย์เฮ้ยคิดดีเฮ้ย เราก็ต้องหลงไปก่อน เรานะเราดีนะ เราก็ต้องหลงไปก่อนจนกว่าจะเห็นโทษของความติดดี ก็ต้องเห็นมันเป็นบทเรียน ครับ นะเราก็ต้องเรียนรู้ในการเผชิญทั้งคิดดีและคิดไม่ดีนั่นแหละ อ่า
เขาบอกว่าแม้แต่ความคิดก็ไม่ใช่เราอาจารย์ ครับ หรืออย่างนี้มันยังเป็นเราอยู่ไหม ไม่เป็น สรุปมันเป็นเราหรือไม่ใช่เรา มันไม่ใช่เรา แล้วถ้าไม่ใช่เราแล้วอะไรมันคิดอาจารย์ มันเป็นสังขาร มันปรุงขึ้นมา ใช่มันเอามาจากที่เราเคยเห็นนี่แหละเอามาจากรูป ที่เราเคยเห็น ใช่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เราเคยได้เห็นได้ยินได้ฟัง มันก็เอามาทำงานของมัน อ่า คู่เขากับอารมณ์ความพอใจและความไม่พอใจ ก็คิดไป แต่ส่วนใหญ่ในเหตุการณ์มันจะเป็นตัวเราเข้าไปเป็นปรุงนะ ก็แน่นอนเมื่อเรายังไม่สามารถแยกความจริงของตัวเองออกได้ มันก็ต้องเป็นเราทั้งหมดมันอาศัยการเรียนรู้ ถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่มีสติปัญญาขั้นละเอียดก็แยกไม่ออก มันก็เป็นเนื้อเดียวกันเลย เราก็จะถือผิด พะไรปุ๊บ ใช่ ของเรามันเป็นของเรา เข้าใจผิดถือผิด อ่า เรียกว่าความเห็นผิด ไอ้ที่เป็นเพียงเงื่อนนิดเดียวเลยนะอาจารย์เพราะว่าเนี่ย คนอื่นไม่รู้กับเราอ่ะเรารู้อยู่คนเดียวไม่ใช่ถ้ามันไม่ใช่ของเราแล้วใครอะของคนนู้นก็ไม่รู้เหมือนเราเนี่ย แต่เรารู้อยู่คนเดียวแล้วเห็นตัวเองคิดอย่างเงี้ยไม่ใช่ของเราแล้วเป็นของใคร เรามีเรานึกไหม ครับผม เพราะเรามันมีแค่เราก็เลยเชื่อเรานี่แหละ อ่า นะแต่เมื่อเรามาเห็นโทษแล้ว จริง ๆ แล้วไอ้ที่มันคิดอยู่เนี่ย มันอาศัยสัญญา ครับ นะมันต้องวางให้ลงอ่ะเขาเรียกว่าต้องทำลายความเห็นของเราออกให้ได้อ่ะเพราะความเห็นของเรานี่แหละ หรือความคิดของเรานี่แหละ มันเป็นตัวที่ปั่นเราอยู่ถือว่า พอเราไปเห็นแล้วมันก็ไม่ได้สนใจไหม เรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสิน เรียนรู้ในการเผชิญ ทั้งชอบใจและไม่ชอบใจยอมรับในสิ่งที่เราจะต้องเผชิญให้ได้ อ่า ไม่ปฏิเสธ ครับ แล้วก็ทำลายความเห็นของตนออกเสีย อ่า ก็คือไม่ต้องไปให้ความเห็น เพราะความเห็นของเรานี่แหละ มันเป็นศัตรูของเรา ให้เรียนรู้ทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ อ่า คือเหมือนดูทีวีแต่ไม่ต้องอินอ่ะอาจารย์เห็นไหมบืดใช่ไหมเห็นไหมเรียนรู้ แล้วก็พอยอมรับ ก็มันเป็นอย่างนี้แหละแม่อาจารย์หรือยังไง พอยอมรับมันก็ไม่ตัดสินหรอก เห็นไหมก็มันก็คือกระบวนการเลยแต่ว่าแค่ให้เรามีหลักก่อนเลย ให้เราทำหลักให้เรามั่นคงก่อนคราวนี้ก็ไม่ใช่เราละเหมือนเราดูทีวีไหมอาจารย์เหมือนไหม คล้าย ครับแล้วอย่างส่วนใหญ่พอภาวนาไปพักหนึ่งอาจารย์ อันนี้พูดถึงเมื่อกี้พูดถึงคนเริ่มใหม่แล้วพอคนที่จะมาศึกษาแล้วว่า อยากจะมันสามารถพ้นจากวัฏฏะนี้ได้อาจารย์ พอพูดที่พ้นได้จริงๆเนี่ยอย่างว่าพ้นอารมณ์พ้นอะไรนู่นนี่เริ่มมีเป้าหมายแล้วเฮ้ยมันต้องบรรลุธรรมอาจารย์เห็นไหมล่ะ มันจะมีสเต็ป1 2 3 4อย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์พี่ขั้นของความรู้ขึ้นมาอย่างเงี้ย ๆถ้าเราเรียนมาเราก็จะเห็นเป็นขั้น เป็นขั้นเห็นไหมอาจารย์ ใช่แต่ถ้าเราไม่ได้เรียนมาเราจะเห็นแต่ทุกข์ แค่นั้นแหละไม่ต้องไปสนใจเลย ก็ทุกข์เบาบางลงก็เอาแล้ว เอาละ ไม่ได้สนใจขั้นอะไร ไม่จำเป็นด้วยเฮ้ยไม่ใช่ว่าบางคนนี่บรรลุง่ายเหลือเกินนะอาจารย์ใช่ไหมเหมือนเนี่ยให้เขาบรรลุหรือทะลุอะไรเนี่ยเยอะแยะใช่ไหมอาจารย์แค่นี้แหละพอแล้วทุกเราน้อยลง เราคุยกับคนอื่นสบายใจขึ้นหรือยังไงอาจารย์ ใช่แล้วทุกข์ของเราเบาบางลงก็ใช้ได้แล้ว ใช่ได้แล้วไม่ต้องเอาอะไรแล้ว ใช่ แล้วพูดถึงบางทีมันไม่ต้องทำอะไรให้มันยิ่งกว่านี้เหรออาจารย์ไหมในเมื่อแบบว่ามันจะกำจัดกิเลสแล้วเนี่ยกำจัดกิเลสอย่างเงี้ยกิเลสยังเป็นต้องกำจัดไหมอาจารย์ ก็จำเป็นนะครับ แต่จริงๆแล้วกิเลสมันคืออะไรอาจารย์มันอยู่ไหนมันมองไม่เห็นแต่ว่ามันมีอาจารย์ความโลภความโกรธความหลงราคะ เคยอยากได้อะไรมากๆไหมล่ะ เคยอาจารย์ เคยร้องไห้ไหม เคยนะ เคยผิดหวังไหม เคยครับผม เนี่ยแหละ มันเป็นผลพวงของกิเลส ผลพวง ที่อยู่ในใจเราทุกข์เกิดขึ้นเพราะกิเลสที่มันดองอยู่ในใจเราเนี่ย กิเลส ใช่ แล้วเราเห็นมันหรือเราทำลายมันหรือเราห่างไกลมันอาจารย์ได้ยังไงดี มันก่อนที่มันจะมีสิ่งนั้นได้มันอาศัยผัสสะ ครับ เขาเรียกว่าวัตถุกรรมกับกิเลสกรรม อ่า โอ้ชื่อมันเหมือนฝรั่งนะ กิเลสกรรม เติมเอสด้วย มันมีเยอะ ใช่หลายตัวจัด มันทำงานร่วมกัน หมายความว่ามันต้องเห็นสิ่งที่มันชอบใจก่อน มันถึงจะมีอิทธิพลกับ ครับ สิ่งที่มันนอนอยู่ในใจเรา มันถึงจะบังคับจิตใจเราได้นะทีนี้ รู้เลย อ่า เห็นไหม ทีนี้พอเราเห็นทันรูป เห็นทันเสียงกลิ่นรสสัมผัสเห็นทันอารมณ์ มันก็จะเกิดกระบวนการเรียนรู้ ครับ นะอันดับแรกต้องเห็นโทษของมันให้ได้ก่อน ส่วนใหญ่มันยังไม่เห็นโทษนะสมมติว่าถ้าพูดถึงผู้ชายเลย สมมติเจอผู้หญิงสเปคอย่างเงี้ยเฮ้ยมาแล้วปึ๊บ
มันไม่เห็นโทษนะอาจารย์ มันเห็นแต่ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราจะไปเสพสมตามความต้องการเราเนี้ย อือฮึ เห็นไหมแล้วสมมติถ้าเราเห็นโทษมันเราเห็นยังไงอาจารย์ส่วนใหญ่มันเนี้ยแบบ เห็นความพัดภาค เออ เห็นความพัดภาคจากกันเห็นกิเลสตัวเอง ก็เห็นกิเลสเขาด้วยเห็นไหมมันเป็นสิ่งที่ มันต้องแปรปรวนอะอาจารย์ ใช่ใช่มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าไว้วางใจ นั่นแหละ พอมันแปรปรวนในสิ่งที่เราไม่ได้ปุ๊บมันก็ทุกข์อีก อือฮึ แล้วมันจะมีคนอีกประเภทหนึ่งอาจารย์ว่า พอไปเห็นเหมือนว่าจะทุกข์ล่วงหน้าอย่างเงี้ยมันจะทุกข์แล้วปุ๊บมันไม่เอาละปฏิเสธต่อต้านทิ้งเลย อือฮึ อะไรเงี้ยมันคืออะไรกันอาจารย์มันคือการป้องกันตัวไหมหรือว่ายังไง ไม่ ก เข้าใจ ลัวที่จะทุกข์อ่ะ ไม่เข้าใจ สมมุติว่าอย่างเช่น เหมือนแบบว่าเราไปจีบผู้หญิงแล้วกันอาจารย์ไปจีบผู้หญิงใช่ไหมเราเหมือนเราเฮ้ยเราเริ่มจะรักเขาแหละแต่คล้ายๆเราเป็นเสืออย่างเงี้ยอาจารย์ ใช่ สมมตินะ อ่าฮะ เฮ้ยมันมีนู่นนี่หน่อยเฮ้ยเรารู้แล้วว่าเราจะทุกข์ละเฮ้ยเราทิ้งมันก่อนเราไปหาคนใหม่มาเชื่อมอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์ อ่าฮะ อย่างนี้มันคืออะไร ก็เอาตัวรอดไง คือการความเห็นแก่ตัวล้วนๆน่ะ ใช่ เพราะว่าไม่อยากทุกข์อะไม่อยากให้ตัวเองทุกข์ส่วนการบรรลุธรรมไม่บรรลุธรรมก็ดูแค่ใจเราไม่ทุกข์ก็พอแล้วทุกข์เพราะอะไรก็เรียนรู้ของมัน อ่าฮะหาเหตุ ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ สิ่งที่ควรละก็คือเหตุแห่งทุกข์ พอคราวนี้อาจารย์ อือฮึ พอมาเวลเนี้ยอันนี้มันก็เริ่มขึ้นไปละเอียดแล้วว่าทุกข์เนี่ยมันควรกำหนดรู้ยังไงกำหนดรู้ยังไงอาจารย์กำหนดรู้ยังไง อะไรทุกข์ ส่วนใหญ่ถ้าสรุปให้เลยนะอาจารย์ใจเนี่ยแหละทุกข์ไอ้ภายนอกก็แสดงแค่อาการของมันเฉยๆนะเหมือนเนี้ยสมมติตอนนี้ผมนั่งมานานๆแล้วเนี่ย มันเริ่มปวดขาแล้ว อือฮึ มันเริ่มปวดขาแล้วเนี่ยนั่งท่าเนี่ยมันเริ่มปวดขาแล้วแต่ผมไม่ทุกข์นะเพราะผมฝึกมาอย่างดีไอ้ แต่ไม่นะอาจารย์ สมมติเนี่ยมันปวดขาแล้วแต่ว่ามันไม่ทุกข์ถึงใจผมอะ อือฮึก็ทุกข์แค่กาย ไม่ถึงใจ ไม่ถึงใจ แล้วอย่างนี้มันเป็นทุกข์ไหมอาจารย์ เพราะมันก็รับรู้ได้ว่าทุกข์นะ รับรู้ว่ามันเจ็บขาอยู่อย่างเงี้ย ก็กายเนี่ยเป็นกองทุกข์ไง กายนี่เป็นกองทุกข์ ใช่ แล้วพอเราไปรู้แล้วยังไงต่ออาจารย์ อ่าฮะ เอาเนี่ยเห็นเลยควรปฏิบัติธรรมนั่งปุ๊บนึกหูมันปวดขาแล้วไงต่ออาจารย์ ก็เรียนรู้ไง เรียนรู้ ให้เห็นทุกข์ว่าอะไรทุกข์ อ่าก ายเป็นเราไหม กายเป็นเราไหมถามรวมๆไหมอาจารย์หรือถามผมเนี่ยแหละ นะถามนี่แหละ ถามเรานี่แหละ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะอาจารย์ อืม ยังไม่แน่ใจอะว่ามันใช่เราหรือไม่ใช่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ แต่ว่ามันแนบแน่นมาตั้งแต่เกิดเลยนะอาจารย์ ก็ต้องเรียนรู้กับมันอ่ะ มันแนบแน่นมาตั้งแต่เกิดเลยเพราะว่าที่ว่าเป็นเราไม่เป็นเราที่ผมบอกอาจารย์อะพอมาวันหนึ่งนะอาจารย์ ผมอาบน้ำตัวเองอะผมอาบน้ำตัวเองเฮ้ยตัวหนาๆนี่มันใครวะ เมื่อก่อนนี่มันแนบแน่นมากเลยนะอาจารย์ ว่าไอเนี่ยมันไม่ใช่เราเลยเป็นไก่ เกิดมาก็เจอไอ้นี่แหละก็โตมาด้วยกันอยู่ด้วยกันเนี้ยแต่พอวันนั้นผมอาบน้ำเฮ้ยไอ้ตัวหนาๆนี่มันใครวะ เฮ้ยชักไปแล้ว เฮ้ยชักไปแล้วแล้วสรุปมันไม่ใช่เรายังไงอาจารย์พูดถึงนะ ก็ต้องเรียนรู้ ต้องเรียนรู้ ใช่ มันบอกกันทั้งหมดไม่ได้ของพวกเนี้ย ต้องเรียนรู้ตัวเอง ต้องเรียนรู้กองของร่างกายต้องไปเรียนรู้เอาเอง ครับพอคราวนี้เรากำหนดรู้แล้วเห็นไหมอาจารย์กลับมาใหม่ละ อือฮึ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นใช่ไหมทุกข์เป็นควรหาเหตุของทุกข์เนี่ยแหละใช่ไหมควรกำหนดรู้อย่างเงี้ยรู้ยังไงต่ออาจารย์สมมติเนี่ยพอรู้แล้วเอาร่างกายเจ็บแล้วยังไงต่อ ก็รู้ไงว่าเมื่อเราเห็นความจริงของร่างกายแล้ว ครับ เราก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่น ถ้าเราเห็นจริงนะครับ ก็เห็นว่าทุกข์อยู่ แต่ใจเราก็ไม่ติดอยู่ แต่ใจไม่ทุกข์ อ่า หรือว่าบางคนเนี่ยอีกอ่างหนึ่งอาจารย์บางคนที่ว่าให้สอนให้นั่งแบบข้ามเวทนาไปเลยให้เจอทุกของจริงเลยทุกจนแบบถ้าคนเคยนั่งสมาธินานๆเนี่ยโอ้โหขามันสั่นอย่างนี้เลยมันบีบคั้นที่สุดแล้วยังไงต่ออาจารย์ อือฮึ อันเนี้ยผมเคยละ ก็เรียนรู้ไง บางคนเขาแบบเฮ้ยบางทีก็มีแว็บหนึ่งอาจารย์มันฉลาดเอาตัวรอดยังไงรู้ป่ะเฮ้ยต้องทางสายกลางเห็นไหมอาจารย์ เราไม่ได้เบียดเบียนตัวเองอย่าง ฉลาดนะเนี่ย อันเนี้ยเฮ้ยเราก็ยืดขาดิเราจะไปทำให้มันทุกข์ทำไม เฮ้ยฉลาดนะเนี่ย ไอ้ล่ะอาจารย์ เฮ้ยมันสั่นขนาดนี้ขาโอ้ยปวดจะตายแล้วเฮ้ยเราก็ยืดขาดิอย่างเงี้ย นี่ใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาเลยนะเนี่ย เหรออาจารย์ ใช่ ไม่ใช่บางคนบอกว่าให้ทนทุกข์ข้ามเวทนาไปเลยเงี้ย มันแล้วแต่ความฉลาดของคนนะ แล้วแต่ใช่ไหม บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันจะสลัดออกเลยกาย
กายกับใจมันคนละอันกันเลยเห็นไหมล่ะโอ้ผมอย่างนี้โอ้ขาเลยนี่ยังไงวะอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นแค่ว่าตั้งสัจจะไว้อาจารย์ตั้งสัจจะไว้อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็รักษาสัจจะไว้ให้มันสั่นไปเลยเต็มที่เลยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์แล้วมันก็โอ้โหมันถ้าไม่อยู่ในเหตุการณ์นั้นนี่มันไม่รู้จริงนะถ้าพูดอย่างเงี้ยเอ้ยตลกเห็นไหมล่ะมันตลกเหมือนแบบที่ผมไปเล่าที่ว่าผมไปอยู่ในถ้ำมาเงี้ยตลกแต่อยู่ในเหตุการณ์จริงมันไม่ตลกเจ็บปวดทรมานมากทุกข์มากกลัวมากอะไรเงี้ยนะแล้วสรุปที่คืออาจารย์เขาว่าแล้วแต่คนเลยว่ามันแล้วแต่คน แล้วแต่คน แล้วแต่คนใช้อะไร เรียนรู้นะก็ควรกำหนดรู้ทุกเกิดขึ้น ครับ ก็เรียนรู้ของใครของมันอย่างบางคนอาจารย์เคยเห็นไหมบางคนแบบมีปัญญามากอย่างเงี้ยอาจารย์แบบปัญญาล้ำเกินเนี่ยอาจารย์ แบบว่าน้ำร้อนมาก็รอให้อุ่นก่อนสินู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่พอเจอกับตัวเองเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยผมเนี่ยเหมือนเพื่อนผมคนหนึ่งแล้วกัน ผมเนี่ยอะไรนะกรรมบท10 ครบเห็นไหมกรรมบท10 ครบแล้วก็ทานศีลภาวนาเนี่ยผมทำประจำไหว้พระสวดมนต์เนี่ยทำทานประจำใช่ไหมพอวันหนึ่งพลาดไปชนไปรถไปชนเขาตำรวจอายัดรถเนี่ยโอ้จะร้องไห้เห็นไหมล่ะเอามันคนละเรื่องกัน คนละเรื่องกันนะใช่มันคนละเรื่องกันอะไรที่เราไม่เคยเจอมันก็ต้องเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะใหญ่สำหรับเราเพราะเราไม่คิดว่าเราจะมาเจอสิ่งเหล่านี้เนอะไหมครับแต่พอปกติเนี่ยโอ้โหพูดธรรมะแจ๋ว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 เลยจำได้ไหมที่อะไร ไฟร้อนหรือเปล่า โอ้ยเรื่องเนี้ยฮามากฮามากไฟร้อนหรือเปล่าพี่อ้วนซึ่งผมมาอ่านมาแล้วมีพี่คนนึงก็ถามผมบอกว่าสิอ้วนไฟร้อนหรือเปล่ากองไฟเนี่ยกองไฟเห็นไหมอันเนี้ยหลวงปู่ชาถามใครไม่รู้เหมือนหินหนักหรือเปล่ามะม่วงเห็นหรือเปล่าเห็นไหมว่ามันเปรี้ยวหรือมันร้อนหรือมันหนักไหมผมก็เคยอ่านเคยฟังมาแล้วผมก็บอกว่าผมไม่รู้เห็นไหมล่ะแต่ถ้าถามไปปกติผมว่าไฟมันร้อนเห็นไหมล่ะคนนั้นก็บอกว่าจะร้อนได้ไงพี่อ้วนเรายังไม่ได้ไปจับมันเลยโคตรเท่แต่ว่าในป่านะครับในป่าพอเสร็จแล้วทุกคนลงไปใช่ไหมอาจารย์ลงไปเสร็จแล้วอาจารย์ใช้ให้ไปอะไรนะอาจารย์ให้ไปดับไฟให้ไปดับไฟหน่อยเราลืมดับไฟนะเอาให้มันสนิทเลยแล้วเขาตอบอาจารย์ว่าไงผมกลัว ผมไม่ไปครับผมกลัวโอ้ยเมื่อกี้พูดธรรมะแจ๋วแจ๋วเลยเพราะว่ามันป่าลึกแบบนี้แล้วเนี่ยป่าแบบป่าทึบเลยแหละนั่นแหละผมก็เจอเยอะไม่เลยแต่ถือว่าเล่าประสบการณ์คำไม่ฟังถ้าเทศทำไมเราฟังอย่างเท่โอ้ยพูดธรรมะนี่แบบเหนือชั้นมากแต่ละคนเนี่ยผมเห็นเยอะแต่ว่าพอเจอของจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นยิ่งเราปกติเนี่ยเราจะพูดธรรมะนี่แบบโอ้โหมาเหนือเลยแต่ว่าลองป่วยดูนี่เงี้ยใช่ไหมลองป่วยดูแค่ลองหายใจไม่ออกสักคืนนึงก็พอแล้วให้นอนเป็นหวัดหายใจไม่ออกสักคืนนึงจะตายเหรออะไรอย่างนี้เลยนะทำเป็นเล่นไปนะนั่นแหละอันนี้ก็เจอมาอาจารย์ในเรื่องคีโมผมเก่งวันนั้นใครไปดับไฟน่าจะผมแหละก็ผมนี่แหละไปดับไฟส่วนคนที่ธรรมะเหนือนะผมไม่ไปครับอย่างเหนืออย่างเหนือพอแล้วมั้งเนี่ยชั่วโมงกว่าแล้วมั้งเนี่ยกี่โมงแล้วไม่รู้ต่อมตอนนี้จะ6:44ครับโอเคก็ได้เตรียมตัวแล้วมั้งอาจารย์แล้วค่อยเจอกันพรุ่งนี้ครับผมวันนี้ก็อนุโมทนาเนาะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทินสาธุ